주님의 이름으로 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนครับ 기도합니다. พระเจ้าอวยพรครับอธิษฐาน 생명 주심을 ขอบคุณ 감사합니다. พระเจ้าสำหรับชีวิตที่พระเจ้าทรงประทานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย 하나님의 말씀을 전하고 들을 수 있도록 은혜 베풀어 주심을 ขอบคุณพระเจ้า 감사합니다. สำหรับเวลานี้ที่พระเจ้าทรงสอนเรา 하나님의 말씀을 들을 때 아멘하여 신비에 새겨지게 และขอพระ 하옵소서. เจ้าทรงจารึกคำสอนของพระองค์ในจิตวิญญาณของข้าพเจ้าทั้งหลาย 예수님 อ 이름으로 ธิษฐานในพระนามของพระ 기도합니다. เยซูคริสต์เจ้า 아멘. 아멘. 우리 옆 사람과 인사를 ขอ 나누겠습니다. ให้ทักทายคนข้างๆซึ่งกันและกันนะครับ 사랑하고 축복합니다. นะครับพระเยซูรักคุณขอพระเจ้าอวยพรพระองค์รักคุณพระเจ้าอวยพรครับ 제가 여러분에게 옆 사람에게 인사를 나누겠습니다라고 말하면 เมื่ออาจารย์บอกว่านะครับขอให้ทุกคนทักทายซึ่งกันและกัน 기다리고 있다가 제가 이렇게 인사합시다라는 말을 락고. 해주면 그때 그 말을 따라서 하시면 นะครับ 돼요. รอก่อนนะครับว่าอาจารย์จะให้ใช้คำว่าอะไรนะครับแล้วก็ฟังแล้วก็ทักทายด้วยคำนั้นนะครับ 여러분들이 임의로 생각해서 인사하지 말고 ก็คือนะครับอาจารย์ให้ทักทายแล้วก็มันทักทายไปเองตามคำพูดที่อยากจะพูดอย่างนี้ไม่ดีนะอาจารย์ก็แนะนำคำพูดด้วย 끝나고 밖에서는 여러분이 생각나는 대로 멘트를 가지고 인사하면 됩니다. เรียนจบแล้วนะครับมันทักทายข้างนอกก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทักทายตามใจชอบ 여기에서는 제가 말하는 대로 인사하면 돼요. แต่เขาให้นะครับชั่วโมงนี้นะครับให้ทำตามคำแนะนำของอาจารย์ 네 ทุกอย่าง 맘대로 하지 말고 นะครับอย่าตามใจชอบของตัวเองสักกิจการเดียวสักหนึ่ง 나는 다른 사람보다 더위를 많이 탄다 하시는 분 손 들어 보십시다. ที่นี่มีใครบ้างนะครับที่รู้สึกความร้อนง่ายนะครับอากาศร้อนแล้วก็มันรู้สึกร้อนมากมันง่ายอย่างง่ายได้ก็มีใครบ้างครับขี้ร้อนใช่ไหมครับขี้ร้อน 지금 손든 사람 빨리 나와. 하나, 둘, 소위 4명. 우리 저기 สี่คนใช่ไหม 소라프 목사님까지 4명, 4명. อาจารย์โซลาพงศ์ก็ยกมือใช่ไหมครับ 4명. ลงมาได้ไหม 더위 ลง 많이 มา 나는 다른 사람보다 มาด้านหน้านะครับ 여기 มา 4명하고 여기 손 들었잖아 여기하고. สี่อาจารย์ก็เห็นว่าสี่คนนะครับตัวนี้ที่ยกมือ 여기는 안 들은 것 같은데. ถือสี่คน 선풍기 좀 가져와봐. นะครับอันนี้ก็ของขวัญพัดลมครับพัดลม 선풍기입니다. 손 아니, 선풍기. อันนี้ ตัวพัดลมเล็กๆนะขนาดเล็ก ใช้ได้อย่างสะดวก ใช้ได้ตรงหน้าอย่างนี้นะครับ ให้เย็น 다시 한번 나는 더위를 다른 사람보다 더위를 많이 탄다 하시는 분 손 อีก 들어보셔요. ครั้งหนึ่งนะครับ มีใครที่นะครับ มันเป็นขี้ร้อนนะครับ ก็ยกมืออีกรอบนะครับ 예, 때는 늦었습니다. แต่นะครับมันโอกาสก็ผ่านไปแล้วนะครับโอกาส 진작에 손들 것이지. นะครับมันรอบแรกก็ยกมือก็จะดี 이제 와서 손들면 무슨 ครับ 소용이 ยกมือ 있겠습니까? นะครับทีหลังก็มันเสียโอกาสนะครับเสียโอกาส 다음 기회에 โอกาสหน้านะครับรอโอกาสหน้า 한국에 와서 사가십시오. ก็คือซื้อตั๋วเครื่องบินมาที่เกาหลีแล้วก็รับพัดลมจากอาจารย์ที่เกาหลีครับ 쓸데없는 말은 하지 말고 ก็เลยนะครับเราขอให้เราไม่ใช้คำไร้ประโยชน์นะครับ 설교를 들을 때는 제가 하라는 말만 하시면 돼요. ก็เลยเมื่อฟังคำเทศนานะครับมันทำตามคำแนะนำของผู้เทศนา 어제도 여러분들이 하라는 말만 했으면 좋았는데 여러분들이 임의로
말을 해서 เมื่อวานก็เหมือนกันนะครับ 설교의 분량이 이 정도 해야 됐었는데 ก็คือนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาทั้งหมดนะครับที่อาจารย์ตั้งใจสอนนะครับแต่เมื่อวัน 여러분들이 하는 말을 다 기다리고 있다가 다시 내가 말하려고 하니까 요만큼밖에 못했어요. ก็เลยนะครับทุกคนก็ใช้มาคำพูดตามใจชอบมันใช้เวลานานก็เลยอาจารย์ก็ได้สอนครึ่งหนึ่งเท่านั้นครึ่งหนึ่ง 여기서 시키는 말만 합시다. ก็เลยขอให้ทุกคนนะครับทำตามคำแนะนำของอาจารย์ผู้เทศนานะครับทุกอย่างนะครับ 시키는 말만 하라고 했더니 아무 소리도 안 하는 것 봐. ตอนนี้ก็เหมือนกับ อาจารย์ก็พูดอย่างนั้นแล้วก็ทุกคนก็เงียบไปนะครับ 아멘은 해야지. อาเมนก็ดี 그렇지. ตอบสนองด้วยคำว่าอาเมน 하나님께서 오늘 우리에게 주실 말씀은 요한계시록 2장 1절의 말씀을 우리 선교사님과 함께 읽겠습니다. วิวรณ์นะครับ วิวรณ์บทที่2ข้อที่1นะครับพระธรรมสำหรับวันนี้นะครับวิวรณ์บทที่2ข้อที่1นะครับอ่านพร้อมกันนะครับ จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสว่าพระองค์ผู้ทรงถือดาวทั้ง7ไว้ในพระหัตถ์ขวาและทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางคานประทีปทองคำทั้ง7นั้นตรัสดังนี้ว่า 어제 요한계시록에는 상징적인 표현들이 많이 있다고 ใน 했습니다. พระธรรมวิวรณ์นะครับมีวิธีการเขียนแบบซ่อนความหมายใช่ไหมครับ 그래서 이 상징적인 산야락. 표현을 해석할 때는 반드시 내 생각으로 내 임의로 해석하면 안 된다고 ก็เลยนะครับ 했습니다. เราก็ไม่ควรใช้ความคิดเห็นของตัวเองนะครับ เมื่อเราตีความหมายนะครับอันนี้นะครับข้อนี้ 요한계시록을 혹시 여러분들이 설교할 때나 요한계시록을 이해할 때 조심해야 될 것이 있습니다. ก็เลยเมื่อเราเทศนาเกี่ยวกับวิวรณ์หรือนะครับเรียนเกี่ยวกับวิวรณ์นะครับเราต้องระมัดระวังข้อหนึ่งนะครับเรื่องหนึ่ง 예를 들어서 어제도 말씀드렸듯이 바다에서 올라오는 짐승의 말씀을 읽을 때 여러분의 머리에서 떠오르는 생각이 있을 것입니다. เมื่อนะครับเช่นนะครับสัตว์ร้ายนะครับลูกจากน้ำทะเลนะครับทำให้เรานึกถึงบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมครับ 그 머리에서 떠오르는 생각을 가지고 아 성령께서 내게 감동하셔서 이 말씀을 깨닫게 해주셨다 하는 식으로 우리가 잘못 설교하거나 그 말씀을 잘못 이해하면 큰 오류에 빠진다는 ก็เลยบางทีเราก็เข้าใจผิดว่านะครับสิ่งที่เรานึกขึ้นมาในใจนะครับเมื่อเราอ่านวิวรณ์นะครับสิ่งนั้นพระเจ้าเปิดเผยให้เรานั้นนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับในการเข้าใจวิวรณ์ 물론 성경은 성령의 감동으로 기록된 말씀이기 때문에 반드시 성령으로 깨달아야 됩니다. ที่จริงแล้วนะครับพระคำทุกคำนะครับมันได้รับการโดนใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเราก็สามารถเข้าใจโดยพระวิญญาณพระเจ้าได้ 그런데 문제는 이것이 진짜 성령의 감동으로 깨달은 건지 아니면 내 생각의 감정으로 그냥 느낀 것인데 성령의 감동으로 오해하고 있는 건지 이것을 확실하게 분별해야 됩니다. แต่สิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือเราต้องพิจารณาว่าสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราเข้าใจตามความคิดของตัวเองหรือสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้เรารู้ 자, 그래서 상징적인 표현으로 기록하고 있는 요한계시록을 이해할 때는 반드시 역사 안에서 이해를 해야 된다고 เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราเข้าใจเรื่องสัญลักษณ์ในพระธรรมวิวรณ์นะครับเราต้องเข้าใจเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ 이 역사는 2000년대를 살아가고 있는 우리나라의 역사, 태국의 역사, 무슨 미국의 역사, 각 나라의 역사 안에서 이해하는 것이 아니고 นะครับอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ของเราในทุกวันนี้ไม่ใช่นะครับ 반드시 이스라엘의 역사와 지금 이 시대의 로마 제국의 역사 안에서 이해를 해야 됩니다. อันนี้นะครับก็คือประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลในสมัยของอาณาจักรโรมนะครับอันที่เป็นบริบทนะครับที่เราเข้าใจวิวรณ์ได้ 두 번째는 이 시대의 문화 안에서 이해를 해야 됩니다. แล้วข้อที่สองนะครับก็คือวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรม 모든 나라의 문화가 다 다릅니다. เพราะว่าวัฒนธรรมของแต่ละชาติไม่เหมือนกันนะครับ
그런데 여러분은 태국의 문화로 요한계시록을 이해하고 한국은 대한민국 나라의 문화로 이해한다면 그 성경은 태국 사람들이 보는 성경과 대한민국 사람들이 보는 성경이 완전히 달라질 겁니다. เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคนไทยนะครับเข้าใจพระธรรมวิวรณ์โดยมุมมองของวัฒนธรรมคนไทยแล้วคนเกาหลีก็ทำอย่างนั้นนะครับอาจจะเป็นตีความหมายที่แตกต่างกันที่ไม่ตรงกันนะครับ 그래서 요한계시록의 이 상징적인 표현은 반드시 이스라엘의 문화와 로마 제국의 문화와 그때 당시 로마 제국이 전 세계를 지배했지만 로마 제국은 그리스의 철학, 그리스의 문학의 영향을 받았기 때문에 그리스의 문화를 이해해야 됩니다. แล้วก็วัฒนธรรมของอาณาจักรโรมก็ได้รับอิทธิพลจากนักปราชญ์ของชาวกรีกด้วยนะครับก็เลยเราต้องเข้าใจความนักปราชญ์ของชาวกรีกนะครับเพื่อเข้าใจวัฒนธรรมของโรมด้วย 로마가 그리스의 제국을 점령해서 그 로마라는 나라는 그리스 땅을 점령했습니다. อาณาจักรโรมก็ยึดแผ่นดินของอาณาจักรกรีกอาณาจักรเฮลลาไว้ใช่ไหมครับ 그리스 땅을 정복해서 그리스를 지배했습니다. แล้วก็ยึดครองแล้วก็ปกครองแผ่นดินของชาวกรีกทั้งหมด 그러나 로마는 땅은 그리스 땅을 정복했지만 문화는 로마가 정복하지 못하고 오히려 그리스 문화의 영향을 แม้ 받았습니다. ว่าอาณาจักรโรมก็ได้ยึดแผ่นดินทั้งหมดของกรีกนะครับแต่วัฒนธรรมของชาวกรีกก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมทางกรี 그래서 ก 요한계시록의 상징적인 표현은 반드시 이스라엘의 문화, 로마 제국의 문화, 그리스의 문화 2000년 전에 이들의 문화 안에서 이해를 해야 됩니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากจะเข้าใจสัญลักษณ์ในพระธรรมวิวรณ์นะครับเราต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ของอิสราเอลอาณาจักรโรมแล้วก็ชาวกรีกด้วยนะครับถึงจะเข้าใจได้ 세 번째는 이 요한계시록의 상징적인 표현은 언어 안에서 이해를 แล้ 해야 ว 됩니다. อันที่สามนะครับก็คือภาษานะครับภาษา 예를 들어서 요한계시록을 보면 멸류관이라는 단어가 ใน 나옵니다. พระธรรมวิวรณ์นะครับมีคำว่ามงกุฎใช่ไหมมงกุฎ 이 멸류관이라는 단어를 볼 때 คำว่ามงกุฎนี้ 한글 성경에서는 이 멸류관이라는 단어를 헬라어에서 두 단어를 같은 멸류관이라는 단어로 해석을 해놨습니다. ที่จริงแล้วก็ภาษากรีกนะครับมีสองคำนะครับมีคำสองอย่างเกี่ยวกับมงกุฎนะครับแต่แปลเป็นภาษาเกาหลีก็เป็นใช้คำเดียวเมียวลิวกันอย่างนี้ 이 멸류관이라는 이 단어를 헬라어에서는 두 가지로 나누어서 번역을 사용하고 헬라어 단어로 사용하고 있습니다. ภาษาเฮลลานะครับใช้คำสองอย่างนะครับ 하나는 안티는. 디아데마입니다. ก็คือเดียเดมา 하나는 스테파노스입니다. คำที่สองนะครับสเตพาโนส 한글 성경에는 디아데마라는 이 헬라어와 스테파노스라는 이 헬라어를 같은 멸류관으로 번역했다는 겁니다. พระคัมภีร์ภาษาเกาหลีนะครับมันอ่านภาษากรีกสองอย่างนี้นะครับแต่แปลเป็นคำเดียวว่าเมียวลิวกันใช้คำเดียวกัน 그래서 만약에 이 멸류관 한글의 단어만 가지고 요한계시록을 이해하면 상당한 혼란을 가져온다는 겁니다. เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเรามันเข้าใจด้วยมุมมองเข้มนะครับที่เป็นคำเดียวอย่างนี้นะครับเราอาจจะเข้าใจวิวรณ์อย่างผิดก็ได้นะครับ 그래서 요한계시록의 상징적인 표현은 그 시대의 언어 안에서 이해를 해야 เพราะ 됩니다. ฉะนั้นนะครับพระธรรมวิวรณ์นะครับเราก็ต้องเข้าใจนะครับในการเรื่องภาษาด้วยเรื่องภาษานะครับ 디아데마는 왕관을 뜻합니다. ดีอาเดมาก็คือมงกุฎของกษัตริย์นะครับกษัตริย์ 왕이 쓰는 관을 말합니다. มันมงกุฎสำหรับกษัตริย์พระราชา 스테파노스는 월계관을 의미합니다. แล้วสเตฟานอสนะครับเป็นมงกุฎนะครับก็คือนะครับที่ทำด้วยใบไม้นะครับใบไม้ 스테파노스라고 하는 것은 경기장에서 반드시 승리하는 자가 쓴 관을 쓰는 เกี่ยวกับ 관을 นักกีฬานะครับที่ได้ชนะ 스테파노스라고 합니다. ก็ได้รับมงกุฎสเตฟานอสอันนี้นะครับ 디아데마는 ที่อาเดมา 왕에게 주어지는 ก็ 관입니다. มีสำหรับกษัตริย์นะครับกษัตริย์ 그러니 완전히 차이가 있는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกันนะครับ 그래서 이 멸류관이라는 이 단어도 지금 여러분 태국 사람들의 그 단어의 개념을 가지고 이해해서도 안 되고 เพราะฉะนั้นคำว่าเมียวลิวกันนี้นะครับ
ก็เราก็นะครับไม่ควรนะครับเข้าใจด้วยภาษาไทยนะครับด้วย 한국 사람의 개념을 가지고 이해해서도 절대 안 된다는 แล้วก็ 겁니다. ไม่ควรใช้ความเข้าใจของนะครับภาษาเกาหลีด้วยนะครับ 어디 안에서 이해해야 됩니까? เราต้องเข้าใจด้วยเรื่องภาษาอะไรครับ 언어 안에서 이해를 해야 ภาษาก 됩니다. รีกนะภาษานะครับภาษาตนนั้นในสมัยนั้น 자, 네 번째 반드시 상징적인 표현으로 기록된 요한계시록은 แล้วสัญลักษณ์ในพระธรรมวิวรณ์ 본문 안에서 이해를 เรา 해야 ต้องเข้าใจ 됩니다. นะครับในด้วยอะไรครับเนื้อหานะครับเนื้อหา 그래서 커ความ. 상징적인 표현이 가장 많이 나왔던 책 중에 하나 어제 요한계시록 17장에 관해서 여러분에게 말씀을 เรื่อง 드렸습니다. สัญลักษณ์นะครับมันใช้ในที่ใช้มากที่สุดก็คือวิวรณ์บทที่17นะครับ17 음녀가 나옵니다. ก็มีเพศสยาหญิงเพศสยาใช่ไหมครับ 이 음녀를 큰 바벨론이라고 แล้ว 했습니다. ก็เป็นเมืองบาบิโลนมหานคร 이 음녀를 큰 바벨론이라고 하는 거에 대해서 우리끼리 기독 성도들끼리만 아는 비밀로 하자고 ก็เลยเป็น 했습니다. อันนี้เป็นเหมือนความลับลึกนะครับภายในคริสเตียนด้วยกันนะครับว่าเมืองบาบิโลนนี้นะครับหมายถึงเพศสยาหญิงเพศสยา 그러면 도대체 이 큰 성 바벨론의 의미와 개념은 무엇인가를 봤더니 แล้วความหมายของเมืองบาบิโลนมหานครคืออะไรครับ 자 로마 제국을 의미한다고 ก็ 그랬습니다. คือหมายถึงอาณาจักรโรมนะครับที่ใช่ไหมครับ 왜 로마 제국이냐? 요한계시록 17장 본문 안에서 다 우와. 이 큰 성 바벨론은 로마 제국이라고 나와 있기 แล้วก็ 때문입니다. ได้เห็นความหมายนี้นะครับในวิวรณ์บทที่17ที่เป็นเนื้อหาตัวเนื้อหานะครับเราก็ได้จากความหมายนั้น 자 그렇다면 ถ้าอย่างนั้นนะครับ 요한계시록 12장이나 요한계시록 13장에 나오는 วิวรณ์บทที่12กับ13 머리가 일곱이요 뿔이 ก็คือ 열이라는 หัว 말이 7 ตัว 있습니다. แล้วก็ขาว10อันใช่ไหมครับ 머리가 일곱이요 뿔이 열은 우와, 도대체 무엇을 가오십. 의미할까요? อันนี้หมายถึงอะไรครับหมายถึงอะไร 그러면 이 머리가 일곱이요 뿔이 열이라고 하는 이 개념을 이해하려면 เมื่อเราอยากจะเข้าใจหัว7ขาว10นั่นคืออะไร 이 본문 안에서 어떤- 아무리 찾아봐도 이해할 수가 없습니다. แม้ว่าเราก็ตั้งใจอ่านเนื้อหาอย่างละเอียดนะครับก็ไม่สามารถเข้าใจได้ยังไม่สามารถรู้ได้ 어제 상징적인 표현은 본문 안에서 반드시 해석해 주고 있다고 말했습니다. เพราะว่านะครับสัญลักษณ์นะทุกอย่างนะครับก็สามารถรู้ได้ภายในเนื้อหาใช่ไหมครับ 그런데 머리가 네. 일곱이요 뿔이 열인 이 상징적인 표현을 หัว7ขาว10นี้ 요한계시록 12장이나 17장이나 아무리 거기에서 13장이나 찾아봐도 아무리 찾아봐도 이 본문 안에서 이 머리가 일곱이요 뿔이 열이라는 이 대상대 의 의미에 대해서 찾아볼 수가 แต่ 없습니다. ในวิวรณ์บทที่12บทที่17นะครับไม่มีเรื่องอะไรสักอย่างนะครับเกี่ยวกับนะครับคำว่าหัว7ขาว10นี้นะครับเราก็ไม่สามารถรู้ความหมายของสิ่งนั้นได้ 그러면 이 머리가 일곱이요 뿔이 열은 도대체 무엇이냐? หัว 라고 7ขาว 할 때 10คืออะไรครับ 역시 이것도 어디에서 풀어야 되느냐? 성경 안에서 풀어야 เรา 됩니다. ต้องหาความหมายนะครับในขอบเขตของพระคัมภีร์เหมือนกันเช่นเดียวกัน 그러면 어떤 성경에 나올까라고 할 때 นะครับ 반드시 그래서 우리가 요한계시록을 알려면 구약 성경을 알아야 돼요. ก็เลยนะครับเราก็ต้องมีความเข้าใจเรื่องพันธสัญญาเดิมด้วยนะครับ 구약 성경을 모르고 요한계시록을 이해한다는 것은 불가능합니다. นะครับถ้าเราไม่เข้าใจพันธสัญญาเดิมนะครับเราก็ไม่สามารถเข้าใจวิวรณ์อย่างสมบูรณ์ได้ 다니엘서에 보면 머리가 일곱이요 뿔의 열의 개념에 대해서 어떤 표현을 사용하고 있느냐? แล้วดานีเอลนะครับก็ได้อธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้หัว7ขาว10นะครับ 다니엘서에서 설명하고 있는 머리가 일곱이요 뿔이 열의 개념은 하나님의 백성들을 괴롭히는 어떤 세력을 อันนี้เป็น 의미하고 อำนาจ 있습니다. นะครับที่ทำลายนะครับประชาชนของพระเจ้านะครับอันนี้เป็นความหมายของคำนี้นะครับหัว7ขาว10นะครับเป็นอำนาจชั่วร้ายที่ทำลายนะครับประชาชนของพระเจ้า 이해하고 있습니까? เข้าใจอยู่ไหมครับ 아까 여러분들이 하고 싶은 말 하지 말라고 했더니 너무 조용해서 ตอนนี้ก็มันสงบมากเกินไปนะครับมันช่วงแรกอาจารย์ 아멘을 ก็มัน 안 하니까 ด่าใช่ไหมก็เลยทุกคนก็เงียบ 내가 너무 다
ไม่ตอบสนอง 답답합니다. นะครับก็เลยอาจารย์ก็มันกำลังสอนแต่มันข้างในก็มีนะครับมีความไม่พอใจมาก 아멘은 해주세요. ก็เลยขอให้ทุกคนนะครับเข้าใจแล้วก็ตอบว่าอาเมนบ้างด้วยนะครับอาเมน 자, 그래서 요한계시록을 정말 또 자기 말 안 해. นะครับกำลังเริ่มใช้ คำพูดของตัวเองมากขึ้น 자, 그래서 เงียบนะครับ 요한계시록을 이해하려면 역사 안에서 ก็เลยเมื่อเราอยากจะเข้าใจวิวรณ์นะครับ เราต้องรู้เรื่องประวัติศาสตร์ 문화 안에서 แล้วก็ภายในวัฒนธรรม 언어 안에서 แล้วก็โดยภาษา 본문 แล้ว 안에서 ก็ภายในขอบเขตของเนื้อหา 그리고 반드시 구약 성경을 알아야 นะ 된다는 ครับ 거예요. แล้วก็เนื้อหานี้นะครับรวมถึงพันธสัญญาเดิมด้วย 자, 그러면 어제 이제 본문 안에서 요한계시록의 상징적인 표현을 이해하는데 잠깐 설명을 했었습니다. แล้วเมื่อวันนะครับอาจารย์ก็ได้อธิบายนะครับเกี่ยวกับการตีความหมายต่อสัญลักษณ์ในพระ 오늘 คัมภีร์ 이어서 그 의미를 한번 더 한 가지만 짚고 넘어가 แล้ว 보겠습니다. วันนี้นะครับอาจารย์จะสอนอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการตีความหมายต่อสั 자, ญลักษณ์ 요한계시록 1장 20절에 있는 말씀을 어제 여러분과 함께 읽었습니다. วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่20นะครับเราก็ได้อ่านใช่ไหมครับ 어제 본 것은 예수님의 오른손에 일곱 별의 비밀과 내 손에 일곱 별의 비밀과 일곱 금촛대라고 말씀하고 있습니다. นะครับก็คือยังไงครับแต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้างคือเจ้าทนฟังเยเซเบลผู้หญิงที่อ้างตัวเป็นผู้เผยพระชนะนางสอนและล่อลวงบรรดาผู้รับขอโทษ 일곱 นะครับวิวรณ์ 별은 บทที่หนึ่งขอโทษบทที่หนึ่งข้อที่20ก็คือนะครับดาวเจ็ดดวง 일곱 별은 일곱 교회의 사자라고 เจ็ดดวง 말씀했습니다. นี้นะครับหมายถึงคริสตจักรเจ็ดแห่งใช่ไหมคริสตจักร 그리고 일곱 촛대는 칸 일곱 바팁 교회라고 안 나갑. 말씀하고 있습니다. ก็เป็นหมายถึงคริสตจักร 그래서 요한계시록에서 일곱 촛대라고 나올 때는 칸 바팁. 촛대라고 나올 때는 반드시 교회라고 이해를 해야 นะครั 된다고 บแล้ว 그랬습니다. ก็เข้าใจว่าคานปฏิบนั้นหมายถึงคริสตจักร 자, 근데 오늘 읽은 본문의 말씀을 보면 예수님께서 어디에 계시대요? 요한계시록 2장 1절의 말씀을 보니까 예수님께서 어디에 계시대요? 어디를 거닐고 계시대요? ในวิวรณ์บทที่2ข้อที่1นะครับพระเยซูคริสต์ดำเนินอยู่ที่ไหนครับในวิวรณ์บทที่2ข้อที่1ก็เขียนว่าพระเยซู 예수님께서 พระเยซู 어디를 คริสต์ 거닐고 계시대요? กำลังเดินอยู่ที่ไหนคานปฏิบชุดเต 자, 예수님께서 촛대 예수님께서 그 촛대 사이를 ระหว่าง 거닐고 คานปฏิบ 계시대요. นะครับ 촛대 사이. พระเยซูเดิน 자, ระหว่า 여기 งคาน 지금 ปฏิบ 일곱 촛대가 있는 하나, 둘, 서이, 너희, 다섯, 여섯, 일곱 촛대가 미 있는데 제 예수님께서 칸 일곱 바티. 촛대 사이를 거니신대요. แล้วพระเยซูกำลังเดินนะครับระหว่างคานปฏิบเหล่านั้น 이 촛대는 뭐라고요? แล้วคานปฏิบนั้นหมายถึงอะไรครับ 교회들이라 이 ก็ 말이에요. คือพวกคริสตจักรนะครับ 그 예수님께서 교회들 사이를 거니신다는 거예요. ก็เลยพระเจ้ากำลังเดินระหว่างคริสตจักรทั้งหลาย 그러면 그 의미가 뭡니까? แล้วอันนี้นะครับหมายถึงว่าอะไรครับ 예수님께서 각 교회 주의 종들을 붙잡고 예수님께서 각 교회의 주의 사자들을 붙잡고 พระเยซู 그 교회를 지켜주신다는 ก็ 겁니다. ใช้พวกผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับแล้วก็เฝ้าคริสตจักรของพระองค์อย่างปลอดภัยนะครับ 이 말은 예수님께서 교회 사이를 다니시면서 교회를 지켜주시고 교회를 붙잡고 หมาย 계시다는 ความว่าพระ 거예요. เยซูคริสต์ดำเนินนะครับดำเนินอยู่ในนะครับระหว่างคริสตจักรทั้งหลายนะครับด้วยการปกป้องที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับผ่านทางผู้รับใช้ทั้งหลาย 여러분은 예수님이 여러분을 붙잡고 계신 걸 믿으십니까? ทุกคนก็เชื่อว่าพระเยซูคริสต์อยู่กับผู้รับใช้ท่านผู้รับใช้ทุกคนไหมครับ 여러분은 여러분의 교회를 예수님이 붙잡고 계신 걸 แล้ว 믿으십니까? เชื่อมั่นว่าพระเยซูคริสต์กำลังปกป้องคริสตจักรของท่านอยู่เชื่อไหมครับ 자, 그러면 ถ้าอย่างนั้น 예수님이 나를 붙잡고 계시고 예수님이 교회를 붙잡고 계신데 ถ้าพระเยซูคริสต์อยู่กับเราก็และปกป้องคริสตจักรของเราอยู่ 이해가 안 되는 것이 있다 이 말이에요. แต่บางครั้งเราก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เรา
ยังไม่เข้าใจ 아니 예수님이 붙잡고 계신데 왜 พระเยซูกำลังปกป้องเราอยู่แต่ 교회에 어려움을 당한다느냐는 겁니다. นะครับปัญหาต่างๆก็เกิดขึ้นในคริสตจักรของเราทำไม 전능하신 하나님, 가장 가장 강력하신 하나님이 교회를 붙잡고 계시고 주의 종을 붙잡고 계시고 성도를 붙잡고 계신데 왜 그리스도인들에게 고난이 있느냐는 พระเย 겁니다. ซูกำลังปกป้องชีวิตของผู้รับใช้และคริสตจักรและพี่น้องสมาชิกอย่างมั่นคงนะครับแต่ทำไมปัญหาเกิดขึ้นบ่อยครั้งบางครั้งในคริสตจักรของเราใน 예를 ชีวิตของเรา 들어보십시다. สมมุตินะครับ 수민아 이리 나와봐. 우리 여기 저기 우리 형제 이렇게 나와보세요. 예, ก็ 그렇지. มา 자, 우리 이 수민이가 교회라고 น้อง 합시다. ซูมิน 교회. นะครับสมมติอันนี้เป็นคริสตจักรนะครับคนนี้เป็นคริสตจักร 내가 예수님이고 이 และ 우리 อาจารย์เป็น 친구는 พระเยซู 세상이라고 도미티안이라고 합시다. แล้ว 도미티안. ก็นะครับน้องเป็นอะไรครับเป็นตัวกษัตริย์ตัวมีเทียนนะครับเป็นศัตรู 성도 예수님 도미티안. นะครับคริสตจักรแล้วก็พระเยซูแล้วตัวกษัตริย์ตัวมีเทียน 자, และผู้ข่มเหง 예수님이 성도를 붙잡고 있어요. พระเยซูกำลังนะครับจับมือ 교회를 ของ 붙잡고 있어요. คริสตจักรอยู่ 그런데 도미티아누스가 교회를 핍박해봐요. แต่ 핍박해봐. กษัตริย์ตัวมีเทียนนะครับ 막 때리려고 해요. ข่มเหง 신용을. ข่มเหงได้ไหมครับ 때리려고. ทำการแสดงข่มเหง 여기 앞에서 여기. นะครับ 때리려고 ทำท่า 할 때 예수님이 붙잡고 แล้วก็ 있으니 พระเยซูจับมือไว้นะครับแล้วก็ปกป้องไว้ 보호해줘야 되잖아요. และพระเยซูต้องปกป้องใช่ไหมครับ 그리고 또 때리려고 해봐. 때리려고. ลองอีกทีทำท่าข่มเหง 때리려고 할 때 목을 딱 쳐가지고 แล้วพระเยซูต้องนะครับปกป้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ 예수님이 도미티아누스 황제를 쳐부실 수 있잖아요. พระเยซูสามารถชนะกษัตริย์ตัวมีเทียนผู้ข่มเหงคริสตจักรได้ใช่ไหมครับ 그런데 예수님이 교회를 붙잡고 있음에도 불구하고 도미티아누스 황제가 교회를 이렇게 진짜 때리지 แม้ว่า 흉내 พระเยซูคริสต์จับมือของคริสตจักรไว้นะครับแต่มันผู้ข่มเหงก็มากำลังจะตีโจมตีอย่างนี้นะครับ 예수님이 가만히 계신 것처럼 มัน 느껴진다 이 เรา 말이에요. รู้สึกว่าพระเยซูคริสต์มันจับมือไว้เฉยๆไม่ได้ช่วยเราไม่ได้ปกป้องเรา 그래서 루스가 도미티아누스 양난? 황제에 의해서 교회가 고통을 당하고 ก็เลยคริสตจักรนะครับมันถูกข่มเหง 핍박을 당하고 แล้วก็ถูกนะครับข่มเหงมากมายจริงๆข่มเหงเรื่อยๆนะครับอย่างสม่ำเสมอทุกวัน 어려움을 당하고 นะครับมันเจอปัญหามากมาย 절망하고 แล้วก็ผิดหวังสิ้นหวังนะครับ 눈물 흘리고 ข่มเหงก็เรื่อยๆนะครับแล้วก็น้ำตาไหล 예수님이 교회를 붙잡고 แม้ว่า 계시다면 พระเยซูจับมือไว้นะครับเราก็ไม่เข้าใจ 여러분 이 상황이 이해가 됩니까? ผู้รับใช้ทุกท่านก็เห็นภาพนี้แล้วก็เข้าใจไหมครับ 이해가 되냐 이 말이에요. เข้าใจไหม 아니 카운트 지금 내가 ไหม 한 말이 이해가 되냐는 뜻이 아니라 ไม่ใช่คำพูดของอาจารย์นะครับ เป็นเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับ อันนี้พี่น้องเห็นแล้วก็เข้าใจไหมไม่เข้าใจ 예수님이 붙잡고 계시면 핍박받지 ทำไม 말아야지. พระเยซูจับมือของเราไว้นะครับ แต่พระเยซูทำไมไม่ปกป้องชีวิตของเราจากการข่มเหง 예수님이 지켜주시면 고난받지 말아야지. ถ้าพระเยซูปกป้องจริงๆแล้วก็จะไม่มีการถูกข่มเหงไม่ใช่หรอ 예수님이 붙잡고 계시면 순교당하는 사람이 없어야죠. ถ้าพระเยซูปกป้องเรานะครับควรจะไม่มีคนที่นั้นถูกฆ่าเพราะความเชื่อใช่ไหม 예수님이 붙잡고 계시면 오히려 도미티아누스의 다리 몽둥이가 부러져야지. ถ้าพระเยซูปกป้องเราแล้วก็นะครับมันพระเยซูสามารถทำลายศัตรูของเราได้พระเยซูทำได้นะ 예수님이 붙잡고 계시면 교회를 핍박하는 도미티아누스 황제의 모가지가 끊어져야지. นะครับถ้าพระเยซูอยู่กับเรานะครับพระเยซูจะฆ่าผู้ข่มเหงของเราได้ไม่ใช่หรอ 그런데 반대로 때 탐마이. 도미티아누스는 멀쩡하고 도미티아누스 โดมิเทียสก็ยังเหมือนเดิม 더더욱더 권세가 แล้วก็ 커지면서 มีอำนาจมากขึ้นแล้วก็ช่วยอะไรมากขึ้นแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา 오히려 그 도미티아누스가 교회 목을 치고 แล้วก็ผู้ข่มเหงก็มาข่มเหงเรื่อย 성도들의 다리 몽둥이를 부러뜨리고 ๆแล้วก็มันทำลายขาของธรรมิกชนหักไปด้วย 예수님이 붙잡고 있는 그 성도들이 살가죽이 벗겨지고 แล้วก็เอาหนังผิวนะครับจากร่างกายของคริสเตียนจำนวนมากเป็นการข่มเหง 죽임을 당하더라 이 말이에요. แล้วก็คริสเตียนจำนวนมากก็ถูกฆ่า 이게 เพราะความ 도대체 เชื่อ 이해가 되느냐 이 말이에요. แล้วก็นะครับฟังแล้วก็เข้าใจได้ไหม 그래서 이것이 이해가 안 되기 때문에 เราก็ไม่เข้าใจ 예수를 믿는 수많은 사람들이 하나님을 원망합니다. ก็เลยคริสเตียนนะครับก็บ่นกับพระเจ้านะครับในสิ่งที่เขาเห็นแล้วก็ไม่เข้าใจ 예수님
พระเยซูเจ้าข้า 하나님 믿으면 잘 된다면서요. พระองค์สัญญาว่าถ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เราจะได้รับพระพรไม่ใช่เหรอ 예수님을 믿으면 하나님께서 대적을 물리쳐 ถ้าเราเชื่อในพ 주신다면서요. ระเยซูคริสต์พระเจ้าจะทำลายศัตรูของเราไม่ใช่เหรอ 그런데 왜 대적의 때 탐마이. 힘은 더 แต่ทำไม 강성해지고 ศัตรูของเรามีความแข็งแกร่งมากขึ้นทำไม 예수님을 믿는 나는 왜 이렇게 탐마이. 쪼그라드는 ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์มี 삶을 ความผิดหวังแล้วก็มีความเศร้าใจมากขึ้นทำไมพระองค์ 하나님이 살아계시면 이럴 수 ถ้า 있습니까? พระเยซูทรงประชนอยู่จริงๆทำไมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรา 수많은 사람들이 하나님을 원망한다는 แล้วก็คริสเตีย 거예요. นจำนวนมากนะครับมันเริ่มบ่นกับพระเจ้าด้วยสิ่งที่เขาไม่เข้าใจอยู่ 예수 믿으면 능력 ถ้าเรา 있다면서 เชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์ก็จะประทานฤทธิ์อำนาจแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ใช่เหรอ 무엇이든지 원하는 대로 구해 내가 เรา 시행할게라고 ที่ท่านขอ 하셨잖아요. อะไรก็พระเจ้าจะทำสิ่งที่เราขอไม่ใช่เหรอ 그런데 때 도미티아는 탐마이. 황제가 아무리 핍박 속에서 내 목숨을 끊으려고 그리고 예수 믿는 믿음을 배신시키려고 몸부림을 แต่ 치고 ทำไม 있는데 ผู้ข่มเหงมันข่มเหงเรามากขึ้นทุกวันแต่ทำไมพระเยซูไม่ช่วยเรา 그런 상황에서 아무리 하나님 앞에 부르짖어 기도해도 하나님은 เขาก็ 침묵하고 ทุกข์ใจ 계시단 แล้ว 말이에요. ก็อธิษฐานอย่างทุกข์ใจแต่พระเยซูคริสต์เงียบทำไมเราไม่ 응답해 เข้าใจ 주신다면서 พระเยซูสัญญาว่าพระเจ้าจะตอบไม่ใช่เหรือพระเจ้าสัญญาว่าปกป้องเราไม่ใช่เหรือ 대적이 너를 무너뜨리지 못하게 พระเจ้าป 하신다면서 กป้องชีวิตของเราจากศัตรูของเราไม่ใช่เหรือพระอง 내가 ค์ 너를 지켜준다면서 เราจะปกป้องเจ้าเราจะรักษาเจ้าไม่ใช่เหรือพระเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นไม่ใช่เหรอ 그런데 때 탐마이. 교회 사이를 다니시는 그 예수님께서 พระเจ้าผู้ 붙잡고 ดำเนินระหว่างค 계신데 ริสตจักรทั้งหลายกำลังจะนะครับคริสตจักรทั้งหลายอย่างมั่นคง พระคัมภีร์ก็เขียนว่าอย่างนั้น 도미티안의 힘은 더 라마이 카우제. 강성해지고 อำนาจของผู้ข่มเหงก็มีความแกร่งมากขึ้น 왜 기독교인들의 힘은 기독교인들의 모습은 왜 그렇게 쪼그라들어 แต่ทำไมนะครับภาพของคริสเตียนนะครับมันแย่ลงเรื่อยๆทำไม 왜 세상이 자꾸 우리 기독교인들을 향해서 욕하면서 핍박할 때 우리 기독교인들은 여러분 참 왜 이렇게 당하기만 해야 되느냐 ทำไม 이 โลกใบ 말이에요. นี้นะครับมันดูมีคริสเตียนแล้วก็นะครับพูดไม่ดีกับเรา แต่คริสเตียนเรานะครับทำไมนะครับยอมทุกอย่างแต่ไม่มีอะไรที่สักอย่างที่ดีขึ้นทำไม 우리 대한민국은 민주주의 국가입니다. ประเทศเกาหลีนะครับเป็นประเทศนะครับแบบประชาธิปไตย 민주주의 국가이기 때문에 ประชาธิปไตยนะครับ 주권이 어디에 있느냐 นะครับ 국민에게 ความเป็น 있어요. เจ้าของก็อยู่ที่ประชาชนนะครับอยู่ที่ประ 그래서 ชาชน 국민이 대통령에게 국회의원들에게 정치인들에게 국민이 자기 주권을 가지고 소리를 칠 수 ก็เลยป 있습니다. ระชาชนนะครับมีอำนาจมากกว่าสสวแล้วก็ประชาธิบดีนะครับประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ อันนี้เป็นประชาธิปไตย 자, ของเกาหลีนะครับ 그런데 지금 대한민국은 민주주의가 점점점 파괴되어 가고 있어요. แต่ทุกวันนี้นะครับประชาธิปไตยระบบประชาธิปไตยของเกาหลีนะครับมันอ่อนแอมาลงอ่อนแอเรื่อย 모든 체계와 라보 툭양. 이런 모든 체계가 공산주의, 사회주의 체계를 가지고 정치인들이 나라를 휘어잡으려고 라보. 하고 있습니다. ๆของประชาธิปไตยของเกาหลีนะครับกลายเป็นเหมือนคอมมิวนิสต์นะครับนักการเมืองนะครับที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์นะครับมีอิทธิพลมากขึ้น 그래서 깨어 있는 많은 국민들이 그래. 이 정부를 향해서 막 큰 소리로 ประ 외치면서 ชาชนนะครับที่มีความคิดเห็นที่ถูกต้องนะครับมัน demonstration ก็คือประท้วงกับรัฐบาลมากขึ้น เมื่อเราเจอเรื่องคอมมิวนิสต์ในสังคม 자기 소리를 낸다 이 말이에요. ก็คือออกเสียงนะครับให้นักการเมืองฟังให้นะครับประชาธิปไตยฟัง 때로는 폭력을 휘둘러가면서 자기 목소리를 냅니다. นะครับประชาชนบางคนนะครับมันใช้ความรุนแรงบ้างนะครับในการเพื่อจะออกเสียงของประชาชนให้ผู้นำฟังนะครับ 주권을 잃어버리지 않고 다시 찾으려고 วันนี้นะครับเป็น 행모를 하면서 ตั้งใจรักษานะครับ 폭력을 สิทธิอำนาจ 사용하는 ของ 겁니다. ประชาชนนะครับไม่ได้ถูกยึดไปนะครับอีกครั้งหนึ่ง 자, 이것은 서로의 힘이 어느 정도 대등하거나 목소리를 낼 수 있을 때 할 수 있는 일이에요. นะครับอันนี้นะครับมันเมื่อประชาชนมีอำนาจนะครับอย่างนี้นะครับก็สามารถออกเสียงให้ผู้นำแล้วก็นะครับมันนักการเมืองฟังได้อย่างนี้ใช่ไหม 근데 도미티아누스 황제 때는 기독교인들이
전혀 도미티아누스 황제를 향해서 대적할 수도 없고 소리를 낼 수도 แต่ใน 없습니다. สมัยของกษัตริย์โดมิเทียนุสนะครับประชาชนก็ไม่มีอำนาจนะครับไม่สามารถประท้วงได้ไม่สามารถออกเสียงให้ผู้นำฟังได้ 그 힘이 너무 강력하기 때문에 기독교인들은 때리면 맞아야 돼요. นะครับเพราะว่าอำนาจของกษัตริย์โดมิเทียนุสมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากนะครับถ้าคริสเตียนนะครับประท้วงแล้วก็ออกเสียงนะครับมันถูกฆ่าทุกคนเลย 죽이면 죽어야 돼요. นะครับถ้าทหารรวมฆ่าแล้วก็มันคริสเตียนทุกคนต้องยอมถูกฆ่า 그래서 그리스도인들이 바라볼 분은 오직 누구밖에 ก็เลย 없느냐? คริสเตียนต้องมอง 예수밖에 없습니다. ที่พระเยซูคริสต์องค์เดียวนะครับในสภาพที่แย่ลำบาก 세상에는 전혀 소망이 เพราะว่า 없어요. ไม่มีความหวังสักชิ้นเดียวนะครับในโลกใบนี้ 부모도 소망이 되지 นะครับ 못해요. พ่อแม่ก็ไม่สามารถเป็นความหวังนิรันดร์ได้ 예수 때문에 당하는 핍박 속에서 자식도 소망이 되지 ใน 못해요. สถานการณ์ที่มีการข่มเหงมากมายนะครับลูกหลานที่รักของเราก็ไม่สามารถเป็นความหวังที่แท้จริงได้ 지금 그리스도인은 예수님은 나의 주 나의 하나님입니다라는 이 고백 때문에 엄청난 핍박을 นะ 받고 ครับคำ 있어요. สารภาพของคริสเตียนที่ว่านะครับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียวของข้าพเจ้านะครับทำให้คริสเตียนจำนวนมากถูกฆ่ามากจริงๆตอนนั้น 그런 핍박에도 불구하고 그럼에도 แม้ว่าอยู่ 불구하고 ในการข่มเหงแบบนั้น 이 그리스도인들은 นะครับ 끝까지 คริสเตียน 예수님을 ตั้งใจ 붙잡고 รักษา 있어요. ความเชื่อในพระเยซูคริสต์ต่อไปนะครับต่อไป 핍박은 끊어지지 않아요. การข่มเหงนะครับมีเรื่อยๆในทุกสมัย 하나님 앞에 기도해가면서 그 핍박이 끊어질 날을 기다리고 있어요. นะครับแล้วก็อธิษฐานนะครับก็คริสเตียนก็อธิษฐานให้นะครับถึงวันสิ้นสุดนะครับที่ไม่มีการข่มเหงต่ออีกต่อไป 그런데 아무리 기도해도 이 핍박이 끊어질 기미가 นะอธิษ 보이지 ฐานมาก 않아요. ขนาดไหนนะครับการข่มเหงก็ไม่ค่อยหยุดนะครับมันมีเรื่อย 아니 도대체 예수님이 탐마에. 교회를 붙잡고 계시다면서 ๆพระคัมภีร์เขียนว่าพระเยซูคริสต์เดินระวังคริสตจักรทั้งหลายปกป้องไม่ใช่เหรอ 예수는 나의 주 예수만이 나의 하나님이라고 고백하는 그 사람들을 พ 지켜주신다면서 ระเยซูปกป้องพวกคนที่สารภาพว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าสัญญาว่าปกป้องพวกเขาไม่ใช่เหรอ 그런데 지금 이 모습이 예수님께서 지켜주시는 겁니까? แต่ภาพนี้นะครับเป็นภาพที่พระเจ้ากำลังปกป้องจริงเหรอเราเห็นแล้วไม่เข้าใจ 지금 이 모습이 예수님께서 교회 사이를 지나다니는 모습입니까? ภาพนี้เป็นภาพที่พระเยซูกำลังเดินระหว่างคริสตจักรทั้งหลายรวมคริสตจักรของเราด้วยจริงเหรอ 예수님이 손 놓고 계신 것 같아요. เรารู้สึกว่าพระเจ้าปล่อยคริสตจักรของเราพระเจ้าปล่อยชีวิตของเรา 예수님이 등을 돌리신 것 같아요. เรารู้สึกว่าพระเจ้าหันตัวจากเราและคริสตจักรของเราไม่ใช่ 예수님이 교회를 포기하신 것 เหมือน 같아요. คริสตจักรนะครับมันปล่อยทุกอย่างนะครับให้เราล้มเหลว 그렇게 절망 속에 있었던 เราก็อยู่ใน 성도들 ความผิดหวัง 향해서 예수님은 말씀하고 계신 แต่ 거예요. พระเยซูคริสต์ตรัสกับพวกเขา 내가 너희를 붙잡고 있어. เราปกป้องเจ้า 내가 อยู่ 교회 사이를 다니면서 너희를 지키고 เรา 있어. กำลังเดินระหว่างคริสตจักรทั้งหลายด้วยการปกป้อง 그럼에도 ของเราอยู่ 그럼에도 불구하고 너희들이 핍박받는 이유가 뭔지 아냐? นะครับแม้ว่าเราปกป้องเจ้านะครับ 그럼 เจ้าถูกข่มเหงทำไมเจ้ารู้ไหม 그럼에도 불구하고 너희들이 그렇게 그 목숨이 잔인하게 찢겨짐을 당하는 이유가 뭔지 เจ้า 아냐? รู้ไหมคริสเตียนทั้งหลายคนถูกข่มเหงถูกฆ่าเพราะอะไรเจ้ารู้ไหม 그럼에도 불구하고 너희들이 사자의 먹이가 되는 이유가 뭔지 아냐? แล้วก็ปกป้องเจ้าแต่พวกเจ้านะครับถูกสิงโตศัตรูกัดกินไปเพราะอะไร 그 เจ้ารู้ไหม 답을 감독난. 요한계시록 1장 5절에서 말씀해 주고 นะครับ 있다 이 วิว 말. รณ์บทที่1ข้อที่5นะครับเป็นคำตอบจากพระเยซูคริสต์เจ้า 요한계시록 1장 5절의 위원 버티는 말씀을 커티 하. 읽어보시겠습니다. วิวรณ์บทที่1ข้อที่5นะครับและจากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตายและเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลกพระองค์ทรงรักเราทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ 자, 여기 충성된 증인이 나와요. ที่บอกว่าพยานที่ซื่อสัตย์ใช่ไหมพยานที่ซื่อสัตย์ 여러분 증인이 뭡니까? พยานคือใครครับพยานเป็นอะไร 증인은 파이안. 첫째 커티는. 본 것을 นะครับ 그대로 말해요. พยานเป็นผู้ที่นะครับบอกตามที่ได้เห็นนะครับ 증인은 두 번째 들은 커티 송, 것을นะครับ 그대로 말해요. พยานเป็นผู้ที่นะครับบอกพูดตามได้ยิน 세 번째 자기가 경험한 것을 ข้อที่ 그대로 3นะครับ 말해요. พยานเป็นผู้ที่พ
พูดตามมีประสบการณ์ของเขา 이것이 바로 뭐냐면 아니, 증인의 아까- 역할입니다. อันนี้เป็นบทบาทของพยานซื่อสัตย์ 증인은 พยาน 수학을 가르치는 것이 증인이 아니에요. นะครับไม่ใช่เป็นผู้ที่สอนคณิตศาสตร์นะครับ 태국의 역사를 가르치는 것이 증인이 아니에요. ไม่ใช่ผู้ที่สอนประวัติศาสตร์ของประเทศไทย 대한민국의 역사를 가르치는 것이 증인이 아니에요. พยานไม่ใช่เป็นผู้ที่สอนประวัติศาสตร์ของประเทศเกาหลี 증인은 본 파이안. 것을 그대로 말하고 เป็นผู้ที่พูด 증인은 ตาม 들은 것을 ได้เห็ 그대로 น 말하고 เป็นผู้ที่พูดตามได้ฟัง 증인은 경험한 파이안. 것을 그대로 เป็น 말해요. ผู้ที่พูดตามมีประสบการณ์ของเขา 그런데 만약에 본 것을 네, 다. 들은 것을 경험한 것을 그대로 말하지 않으면 พยานนะครับไม่ทำแบบนี้นะครับ 그 사람을 증인이라고 말하지 않고 위증자라고 นะครับ 말하는 เป็น 거예요. พยานเท็จ 여러분 예수님이 왜 고난을 받으시고 십자가에 피 흘려 죽으셨습니까? ทำไมพระเยซูคริสต์ยอมถูกข่มเหงถูกฆ่าถูกตรึงสิ้นพระชนม์บน 여기 ไม้กางเข 지금 น 요한계시록 1장 5절에 충성된 증인으로 말씀하고 있는 그 대상은 예수님에 대해서 말씀하고 있는 วิวรณ์ 겁니다. บทที่1ข้อที่5นะครับเกี่ยวกับเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ 예수님이 누구냐? 예수 뺀 충성된 그라이. 증인이라고 말씀하고 พระเยซู 있는 เป็น 거예요. พยานที่ซื่อสัตย์ 예수님이 누구십니까? 예수 뺀 충성된 그라이. 증인이라 이 พระเยซู 말이에요. เป็นพยานที่ซื่อสัตย์ 충성된 증인이기 파이안 때문에 티스샷. 그 예수님은 그렇잖아요. 먼저 죽으셨다는 พระเยซูคริสต์ยอมถูกตรึงสิ้นพระชนม์ก่อนชีวิตของเรานะครับ 충성된 증인은 พยานที่ซื่อสัตย์ 반드시 죽습니다. นะครับก็ยอมถูกฆ่าเพราะคำพยานของเขา 충성된 증인은 파이안 티스샷. 반드시 죽어요. นะครับจะถูกฆ่า 그냥 네노. 죽습니까? ถูกฆ่าแน่นอน 예수님처럼 고난을 받다가 ถูกฆ่า 죽는다. อย่างมีความทุกข์ทรมานอย่างพระเยซูคริสต์เจ้าด้วย 그런데 우리가 만약에 죽음으로 끝나면 แต่ 우리는 ถ้าเรา 절망이에요. นะครับจบเสร็จเราก็มันชีวิตเสร็จสิ้นไปด้วยความตายอย่างเดียว ก็เป็นเรื่อง 만약에 우리가 죽음으로 끝나면 우리는 지금 미련한 ถ้าเรา 사람들이에요. จบชีวิตของเรานะครับด้วยความตายอย่างเดียวนะครับเราเป็นคนบ้าจริง 죽음으로 끝나면 예수 믿는 것은 미친 짓이에요. ๆนะครับเราก็จบชีวิตของเราด้วยความตายนะครับแล้วก็เชื่อในพระเยซูคริสต์ไร้ความหมาย 그러나 네. 우리는 죽음으로 끝나지 않고 ชีวิตของเราก็จบด้วยความตายไม่ใช่ 오늘 요한계시록 1장 5절에 예수님께서 나 위원 못하는 충성된 코티 하. 증인으로 พยานที่ซื่อสัตย์ 고난받다가 먼저 ยอม 죽으셨지만 ถูกข่มเหงยอมถูกฆ่าเพราะคำพยานของเขา 그 예수님은 예수. 먼저 나셨대요. นะครับมันยอมถูกฆ่าเพื่อเรา 그 예수님은 먼저 พระ 부활하셨대요. เยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจากความตายเป็นคนแรก 우리는 그 예수님의 뒤를 이어가는 레오나 투콘. 사람들이에요. คริสเตียนเป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูผู้แรก 그러면 여러분 예수님은 그렇잖아요. 충성된 증인으로서 뭘 증인하셨습니까? พระเยซูเป็นพยานที่ซื่อสัตย์แล้วก็พยานเรื่องอะไรครับ 예수님은 충성된 증인으로서 뭘 증언하셨습니까? พระเยซูพยานเรื่องอะไรอย่างซื่อสัตย์ 예수님은 충성된 증인으로서 무엇인가를 증언했기 때문에 그 예수 고난을นะครับ 받으신 거예요. มีบางสิ่งบางอย่างที่พระองค์เป็นพยานอย่างซื่อสัตย์ 예수님은 무엇인가를 증언했기 때문에 예수님은 십자가에 피 흘려 죽으신 แล้ว 겁니다. ความพยานที่ซื่อสัตย์ของพระเยซูคริสต์ทำให้พระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนไม้กางเขน 예수님이 증언하신 건 두 가지예요. สิ่งที่พระเยซูพยานอย่างซื่อสัตย์นั้นมีสองอย่าง 예수님이 증언하신 것은 나는 팬티는 하나님의 아들이야. เราเป็นบุตรของพระเจ้า 나는 하나님의 아들이야. 라벤 붓 공파자. 나는 하나님의 เราเป็น 아들이야. บุตรของพระเจ้า 나는 하나님의 เราเป็นบุตรของ 아들이야. พระเจ้า 여러분 도미티아누스가 가사 주장했던 도미티아누스. 것이 있습니다. นะครับเขาก็อ้างเรื่องหนึ่ง 도미티아누스 황제는 자기 자신이 신의 กษัตริย์โตมิเทียสอ้างว่า 아들이라고 주장을 합니다. ข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า 그래- กษัตริย์โตมิเทียสก็พูดเหมือนกันนะ 그래서 그리스 신화에 신의 아들로 등장하는 아폴로를 흉내를 내고 있어요. ก็เลยกษัตริย์โตมิเทียสนะครับก็บอกว่าอ้างว่าตัวเองเป็นบุตรของนะครับเทพเจ้าของ 여러분 ชาวกรีก 아폴로 แล้ว 신화 ก็ 동상 ทำตัวเหมือนอพอลโลเป็นลูกชายของเทพเจ้าของชาวกรี 아폴로 ก 그 동상을 아폴로. 보면 그 동상 옆에 항상 활이 있습니다. 활과 화살이 있습니다. แล้วก็ถ้าเราก็เห็นรูปอพอลโลนะครับมีนะครับเรียกว่าธนูแล้วก็เรียกว่าอะไรครับ
สอนลูกสอนลูกสอนลูกสอน 자, 그러니까 이 도미티아누스도 신의 아들의 흉내를 내서 항상 가지고 다녔던 무기가 활이었던 เพราะ 거죠. ฉะนั้นนะครับตัวมีเทียนุสนะครับมันทำตัวเหมือนนะครับลูกชายของเทพเจ้าของชาวกรีกแล้วก็มันลูกศรนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างก็ติดตัวไว้ 여러분 신의 아들은 예수님 บุตรของพระ 한 เจ้านะครับ 분밖에 บุตรของพระเจ้ามีแต่ผู้เดียวก็คือพระเยซูคริสต์เจ้า 신의 아들은 하나님의 아들은 하나님 한 예수님 บุ 한 ตรของพระ 분밖에 เจ้ามีแต่ 없어요. ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์เจ้า 도미티아누스가 신의 아들이 ไม่ใช่โดมิ 아니에요. เทียสเป็นบุตรของพระเจ้านะครับ 세상에 어떤 것도 신의 아들이 될 ใน 수 โลกนี้ 없습니다. ไม่มีใครสักคนที่เป็นบุตรของ 오직 พระเจ้า 예수 그리스도만 하나님의 밑에 아들로 이 땅에 พระเยซู 오셨습니다. เท่านั้นนะครับที่เสด็จมาเป็นบุตรของพระเจ้า 그래서 예수님께서 이 그렇잖아요. 땅에 오셔서 자, 자기 예수. 자신이 하나님의 아들이라는 것을 계속 증언하고 เป็นพ 계십니다. ยานอย่างซื่อสัตย์ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า 그래서 이것 때문에 바리새인들이 이를 갈면서 예수님을 돌로 ก็เลย 쳐 죽이려고 พวกฟาริสี 계획을 นะครับ 하고 ตั้ง 있는 ใจ 겁니다. ฆ่าพระเยซูนะครับ 두 번째 예수님께서 충성된 증인으로서 뭘 증언하셨습니까? สิ่งที่สองนะครับที่พระเยซูเป็นพยานอย่างซื่อสัตย์เรื่อง 예수 อะไรครับ 그리스도는 만왕의 왕이라 이 말이에요. ก็คือนะครับพระคริสต์เป็นกษัตริย์เที่ยงแท้ใน เยซู บรรดากษัตริย์ 예수 그리스도는 만주의 주이시라 이 พระเย 말이에요. ซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าบรรดาเจ้านายทั้งหลายในบรร 예수님은 ดาเจ้านาย 이 ทั้ง 두 หลาย 가지를 증언하시다가 พระเยซูเป็นพยานอย่างซื่อสัตย์สองข้อนี้ 장렬하게 고난และพระเยซูคริสต์ยอม 장렬하게 ถูกข่มเหง 십자가에 อย่างทรมานมากแล้วก็จนกว่าจะยอมถูกฆ่าบนไม้กางเขน 여러분 하나님의 아들이라면 만왕의 왕이라면 พระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าพระเยซูเป็นกษัตริย์ในบรรดากษัตริย์อย่างแท้จริงนะครับถ้าเป็นอย่างนั้น 고난받지 말아야 되지 않겠습니까? พระเยซูคริสต์นะครับไม่ต้องมีการข่มเหงไม่ต้องมีการถูกฆ่าใช่ไหมครับ 그 왕의 권세를 가지고 자기를 핍박하고 자기를 죽이려는 사람을 말씀의 권세로 죽이면 พระ 되지 เยซูสามารถ 않겠습니까? ใช้ฤทธิ์อำนาจของกษัตริย์เที่ยงแท้นะครับทำลายศัตรูของพระองค์ได้ไม่ใช่เหรอ 연기처럼 사라지게 하면 되지 แล้วก็สา 않겠습니까? มารถทำให้ศัตรูทั้งหลายหายไป 그런데 예수님은 왕의 권세를 แต่ 가지고 พระเยซู 땅에 오셔서 นะครับถือฤทธิ์อำนาจที่ยิ่งใหญ่ของกษัตริย์แล้วก็เสด็จมา 대적자들을 물리치신 것이 아니라 แต่พระองค์ไม่ยอมทำลายศัตรูของพระองค์ 예수님을 죽이는 자들을 사라지게 하신 것이 아니라 พระเยซูไม่ยอมทำอะไรที่ไม่ดีกับศัตรู 그 왕의 권세를 가지고 섬기셨다는 แต่ 거예요. พระองค์ใช้ฤทธิ์อำนาจของกษัตริย์เที่ยงแท้เพื่อการปรนนิบัติคนบาปทั้งหลาย 어떻게 섬기셨습니까? พระเยซูปรนนิบัติคนบาปอย่างไร 자기의 죽음으로 ด้วยความมรณะของพระเยซูคริสต์ 우리에게 생명을 주시는 พระ 거예요. เยซูปรนนิบัติชีวิตของเราด้วยความมรณะของพระองค์ 자기의 채찍에 พระอง 맞으심으로 ค์ก็ยอมถูกเฆี่ยนตี 우리에게 치료를 주시는 นะครับ 거예요. ทำให้การรักษาเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน 예를 들어 보십시다. นะครับสมมติว่า 수민아 이리 와봐. 혜지야 이리 와봐. 이리 올라와. 네가 예수님 할래? 네가 죄인 할래? 네가 죄인 할려? 네가 예수님 역할이야? คนนี้เป็นพระเยซูคนนี้เป็นคนบาป 여러분 인간은 완전히 하나님의 진노의 저주가 쏟아질 수밖에 없는 완벽한 죄인입니다. คนบาปนะครับเป็นคนบาปจริงๆนะครับที่อันนี้เป็นน้ำแห่งนะครับน้ำแห่งความโกรธความพิโรธของพระเจ้านะครับ 예를 들어서 이게 뭐라고요? อันนี้เป็นอะไรครับ น้ำแห่งความพิโรธของพระเจ้านะครับจิน 하나님의 นุยมุล 진노. 그래서 이 하나님의 진노가 쏟아지면 인간의 육체는 견딜 수 없는 고통 속에서 뭐 고통을 남행, 영원히 당해야 ความ 돼요. ทรมานนี้นะครับมันทุกข์เทเนื้อคนบาปนะครับมันคนบาปก็อยู่ในความทุกข์ทรมานจริง 야, 아무리 생각해도 언니랑 자리 바꿔. ๆอันนี้ 네가 พี่ 제일 สาว 노릇하자. แล้วก็น้องสาว 네가 예수님 노릇하고 이? 그래. 역할이 ให้พี่สาวเสียสละให้น้องสาว 진노가 이제 쏟아져야 돼. 이제 이게 ครับ 쏟아지면 น้ำแห่งความพิโรธของพระเจ้า 이 진노가 쏟아지면 그러나 자태. 영원한 불구덩이 속에서 그 하나님의 진노를 다 받아내야 돼요. เทแล้ 감당할 ว 수 นะครับ 없어요. เขาจะตกนรกแล้วก็นะครับอยู่ในความทรมานที่เขาอดทนไม่ไหวจริง 근데 그 진노가 쏟아지기 직전에 ๆนะครับก่อนที่จะนะครับมีการเทของน้ำแห่งนี้ 예수님께서 죄인의 손을 잡으셔요. แต่ก่อนหน้านั้นพระเยซูจับมื 그리고 อของคนบา 하나님의 ปคนนี้ 진노의 자리에서 끌어내셔요. แล้วพระเยซูก็นำเขา 승현아 ไปไกล 어디가? 네가 여기로 와야지. 손 이제 거기 딱 놓고
여기는 평화의 자리예요. อันนี้เป็นที่นะครับแห่งสันติสุข 여기는 기쁨의 자리예요. เป็นที่แห่ง 생명의 자리야. นะครับชีวิตนิรันดร์ 크신 하나님의 영광의 자리예요. มันที่มีพระสิริของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่นี่ตรงนี้ 예수님께서 하나님의 진노의 자리에 있던 사람을 끄집어 내시고 แต่พระเยซู 그 คริสต์ 사람을 자기의 자리에 세우셨어요. จับมือของคนบาปคนนี้นะครับมาให้ยืนจุดที่พระเยซูเคยอยู่นี้ 그리고 하나님의 영광이 쏟아지게 하시는 거예요. แล้วให้พระสิริของพระองค์เทลงมาเหนือคนบาปคนนี้ 하나님의 예수님이 받으실 하나님의 영광을 พระสิริ 충만하게 ที่ 하시는 บริบูรณ์มากๆสำหรับพระองค์นั้นก็ถูกเทบนคนบาปคนนี้ 그리고 예수님께서 แล้ว 하나님의 พระเยซู 진노를 다 받아내시는นะครับ 겁니다. มันยอมนะครับถูกรับโทษ 야 แทนคนนี้คน 예수님은 บาป 하나님의 진노를 피하지 않으셨어. 이러지 เขาก็ 않으셨어. มันกำลังจะหลีกเลี่ยง 하나님의 คนนี้ไม่ใช่พระเยซูนะครับ แต่พระเยซูก็ยอมทุกอย่างอย่างเรียบร้อยนะครับ 야 너는 역할을 나는 죄인의 역할을 겸손한 거 했는데 오히려 보니까 물 받는 게 예수님이요. นะครับ 진노를. ก็คือมันบทบาทของพระเยซูจะเขาน่าจะดีนะครับ แต่เป็นยังไงครับต้องถูกเท 이해하셨습니까? เข้าใจไหมครับ เห็นภาพนี้แล้วเข้าใจ 여러분 충성된 증인이 뭐냐? พยานที่ซื่อสัตย์คืออะไรครับ 영혼을 살려내는 거예요. พยานที่ซื่อสัตย์ก็คือนะครับมันปรนนิบัติช่วยชีวิตให้รอด 이해하셨습니까? เข้าใจไหมครับ 자 그러면 여기서 끝나는 게 아니 여기서 แล้วก็เรื่องยังไม่จบ 여기서 끝나는 게 아니라 이 양말 쪽 말이에요. 갑. 예수님은 이렇게 충성된 증인으로서 인류를 구원하신 다음에 พระเยซู 어떻게 ก็ช่วยคนบาปคนนี้ให้รอด 승천하셨어요. แล้วก็ฟื้นขึ้นสวรรค์ 예수님은 승천하셨어? ครับพระเยซูฟื้นขึ้นสวรรค์นะครับ 승천하셨어. ขึ้นสวรรค์แล้ว 자 그러면 แล้วคนบาปคนนี้นะครับ 여기 하나님의 영광의 내가 건넸달래요? 하나님의 영광의 자리에 있었을 거 하나님 영광의 자리에 있을 거 아니 하나님 영광의 자리에 ตอนนี้นะครับที่เขายืนอยู่นั้นเป็นที่มีพระสิริของพระเจ้า 아들이 누릴 영광의 자리에 있을 นะค 거 รับเป็น 아니에요. พระสิริที่เหมาะกับบุตรของพระเจ้าจริง 어? ๆนะครับ 이해하십니까? กลายเป็นของเขาตอนนี้นะครับ 나는 지금 졸리다라고 생각하는 사람 손 ใครรู้สึกอ้วงไหมครับตอนนี้อ้วงไหมไม่อ้วง 없구만. 없어요. 저 온유아 이리 와봐. 이제 자 보셔요. 보셔요. 얘가 누구냐? 예수 안 믿는 불신자야. คนนี้นะครับเป็นผู้ที่ไม่เชื่อ 이리 와 이쪽으로 이쪽으로. ไม่เป็น 얘가 คริสเตียน 누구요? 예수 안 믿는 불신자예요. คนที่ไม่เชื่อ 그럼 예수 안 믿는 불신자니까 얘 머리에 뭐가ครับ 있겠어? คนที่ไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ไม่ 뭐가 있겠어? มีความรอดก็เลยน้ำแห่งความ 하나님의 พิโรธนะครับก็เหมาะกับคนนี้ เยเรมียา กำลังจะทุกเท 예레미야서 1장에 보면 하나님의 진노에 끓는 가마가 지금 북에서부터 기울어졌다. ก็เยเรมียาบทที่หนึ่งนะครับก็บอกว่าน้ำที่ร้อนมากนะครับจนอดทนไม่ไหวนะครับกำลังจะทุกเท 쏟아질 위기 속에 있을 때 น้ำร้อนนะครับทำให้เกิดความทุกข์ทรมานมากๆกำลังจะทุกเท 예수 그리스도의 건티자- 영광의 자리에 있었던 그리스도인이 แต่ผู้นี้นะครับที่ยืนจุดที่มีพระสิริของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า 이 죄인의 손을 잡아서 จับมือของคนไม่เชื่อยังไม่เชื่อ 끄집어내는 거야. แล้วก็มัน 여기 ให้เขาออกจากจุดที่มี นะครับ 끄집어내고 พระพิโรธ 다시 이 그리스도인 하나님 영광의 네. 자리에 있었던 ให้ 그리스도인들은 เขาอยู่จุด 다시 นี้นะครับ 하나님의 진노의 자리에 แต่คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์คนนี้นะครับยอม 감당하는 นะครับ 거야. ยอมถูกนะครับทรมานเพื่อคนนี้นะครับเพื่อคนนี้ 저쪽으로 하죠. 성교사님 이쪽으로. 그러면 얘는 지금 하나님 영광의 자리에서 구원 받았죠. แล้วคนนี้นะครับยืนจุดที่มีพระสิริได้รับความรอดแล้ว 하나님 영광을 누리고 있죠. เขาก็อยู่ในพระสิริของพระเจ้าแล้ว 다시 말하면 하나님의 진노를 우리 해제가 다 대신 받아내. 얘를 대신해서 하나님의 진노를 죄의 진노를 받아냈다. หมายความว่าคริสเตียนคนนี้นะครับรับนะครับการลงโทษนะครับทุกอย่างแทนชีวิตของ 그리고 건 얘가 니, 죽어서 천국 갔어요. แล้วก็ถ้านะครับสมมุติเขาตายแล้วก็ไปสวรรค์แล้ว 다혜야 이리 와봐라. นะครับเขาก็ 다 จากโลก 죽었어. นี้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วนะครับ แล้วก็คนบาปอีกคนก็มา 얘가 예수 안 믿는 불신자로서 양말 하나님의 진노 속에서 지금 น้ำแห่ง 죽으면 โท 영원한 ษของพระ 하나님의 เจ้ากำลัง 진노로 จะ 지옥 ถูก 가야 เท 돼. ก
กำลังจะทุกเทให้เขาไปนรกเลยอย่างนี้ 진노가 쏟아질 นะ 지경이야. ครับกำลังจะทุกเทจริง 그때 떠난? 하나님의 진노가 쏟아지기 직전에 하나님의 영광의 자리에 있었던 ๆ คนที่ 성도가 นะครับ 죄인의 손을 ยืน 잡고 อยู่จุดนี้ 끄집어내서 นะครับจับมือของคนบางค 자기 นนี้ 자리에 ให้ออก 세워놓고 จากจุดเดิม 하나님 영광이 นะครับ 가득한 자기의 แล้วก็ 자리에 ให้คนนี้อ 세워놓고 ยู่ที่นี่ 얘가 받아내야 될 진노의 자리에 서 แล้ว 있다 이 เขาก็ 말이에요. ยอมอยู่ในจุดที่เขาเคยอยู่นะค 그리고 รับ 얘가 받아야 될 เพื่อรับโทษ 진노를 แทน 얘가 เขา 대신 받는 거예요. เพื่อรับโทษแทนเขานะครับเขาก็รับโทษ 이게 누구냐? แทน 충성된 증인이래. คนนี้เรียกว่าพยานที่ซื่อสัตย์พยานที่ซื่อ 다이는 สัตย์ 이리 와 그냥 들어가지 마. 너도 한 번 맞아야지. 와 이리 와. 너도 이리 와. 그래서 여기 수많은 여기 지금 그래. 수많은 죄인들이 있다 이 말이에요. คนบาปมากมาย 그 มากมาย 죄인들을 위해서 우리 그리스도인들이 ก็เลย 하나님의 คริสเตียนนะครับ 진노를 ยอมทนทุกข์ทรมาน ยอมรับโทษทุกอย่างแทนคนที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ทั้งหลาย 이해하셨습니까? เข้าใจ 들어가. ไหมครับ 이걸 뭐라고 อันนี้ 말하느냐? เราเรียกว่า 전도라고 그러는 นะครับ 거예요. การประกาศพระกิตติคุณ อันนี้เราเรียกว่าการประกาศพระกิตติคุ 여러분 ณ 그러면 보십시다. 전도는 เพราะฉะนั้นการประกันนะครับ 선물을 줘서 전도 물론 선물을 줄 수도 있습니다. บางทีเราก็เตรียมมอบของขวัญใช่ไหมครับ 전도는 선물을 주어서 ก็มีประโยชน์ 그에게 예수에 대한 관심을 교회에 대한 관심을 사게 하는 것도 중요한 เพื่อจะสร้างควา 일이지만 มสนใจเรื่องเราวพระเยซูคริสต์ให้กับเขาใช่ไหมครับ 사실은 전도는 그렇게 전도가 되는 게 아니에요. แต่การประกันนั้นนะครับมีความหมายที่แตกต่างกับสิ่งนั้น 전도는 การประกันนะครับ 지옥 갈 저 사람이 받아야 될 고난을 내가 그 대신 받아 การประ 주어서 กันก็คือการที่เรายอมรับโทษทุกอย่างของคนที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ 지옥 갈 แทนเขา 지옥 갈 저 사람의 하나님의 진노를 저 사람이 받으면 영원히 지옥 가기 때문에 내가 대신 하나님의 진노를 받아 주어서 ก็คือนะครับคนที่กำลังจะไปนรกเพราะยังไม่เชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ก็เลยเราก็ยอมรับโทษที่กำลังจะมาถึงชีวิตของเขาแทนเขาเพื่อเขา 비록 내 육체는 이 땅에서 고난 받고 고통을 당하지만 แม้ว่าชีวิตของเราก็อยู่ในความยากลำบากในโลกขณะนี้ 그러나 나의 영혼도 천국 갈 것이요 วิญญาณของเรากำลังจะไปสวรรค์แน่นอน 저 죄인의 영혼도 천국 갈 แล้ววิญญาณ 것이다 ของผู้นั้นก็ไปสวรรค์ด้วยกันแน่นอน 그러면 나는 แล้ว 저 ชีวิตของเรา 사람의 그 죄의 저 사람의 죄로 인한 하나님의 진노를 내가 다 받아냈기 때문에 ข้าพเจ้าก็ยอมรับโทษทุกอย่างแทนชีวิตของคนนั้น 저 천국에 그래. 가면 뭐라, 바이사 하나님께서 왔네요? 주시는 상이 있다 이 말이에요. แล้วก็พระเยซูเตรียมนะครับรางวัลพิเศษสำหรับคนที่ทำแบบนี้ 멸류관 มงกุฎ 아들이 자다이라. 저요단 강 ข้ามแม่น้ำโจนา 건너 우리 사흠 마치는 날 의의 มงกุฎแห่ง 멸류관 ความชอบธรรม 의의 มงกุฎ 멸류관 แห่งความชอบธรรม 예루살렘 성에서 ที่เยรูซาเล็มเราพบกัน 이런 고난의 결과는 อันนี้เป็นผลที่จะเกิดขึ้นในสุดท้าย 이런 죽음의 결과는 และผลสุดท้ายของคน 천국에서 แบบนี้ 멋진 영원한 멸류관으로 하나님께서 우리에게 보상해 อันนี้ 주신대. เป็นมงกุฎนะครับที่สวยงามมากที่สุดในสวรรค์เป็นรางวัลพิเศษสำหรับคนที่ทำอย่างนี้ 이게 แน่นอน 어떤 삶이에요? อันนี้เป็นชีวิตแบบไหนครับ 이것을 충성된 삶이라고. อันนี้เป็นชีวิตที่นะครับซื่อสัตย์และมีความจงรักภักดีต่อ 여러분 พระเยซูคริสต์เจ้า 그래서 충성된 증인은 고난 받을 수밖에 ก็ 없어요. เลยคนที่มีความจงรักภักดีต่อพระเยซูคริสต์เขาก็มีการข่มเหงบ่อยครั้ง 충성된 증인은 욕 먹을 수밖에 นะครับ 없어요. คนที่มีความจงรักภักดีต่อพระเยซูคริสต์ก็มันถูกด่าถูกดูหมิ่นบ่อยครั้ง 충성된 증인은 핍박받을 수밖에 พ 없어요. ยานที่ซื่อสัตย์นะครับก็มีการข่มเหงบ่อยครั้งจริง 충성된 증인은 시기 질투를 받을 ๆ 수밖에 นะครับ 없어요. พยานที่ซื่อสัตย์นะครับมันได้รับความอิจฉาจากคนหลายคน 여러분 그래서 왜 그렇잖아요. 고난 받느냐? แล้วก็นะครับ 둘 중에 하나입니다. มันถูกข่มเหงถูกทรมานเพราะว่า 고난 받는 사해. 이유는 둘 중에 하나입니다. สองอย่างนะครับ 첫째,
예수 화- 밖에 있기 때문에 죄로 인해서 고난 받는 거예요. คนที่อยู่นอกพระเยซูคริสต์นะครับเขาก็ได้รับความยากลำบาก 두 번째 예수แล้วสา 안에 เหตุ 있기 때문에 남의 ที่ทรงนะครับ 죄를 대신해서 고난 받는 거예요. คนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เขาก็รับโทษแทนผู้อื่นนะครับก็เลยอยู่ในความยากลำบาก 그러면 여러분은 그렇잖아요. 여러분의 지위 공산. 죄 때문에 고난 받습니까? แล้วก็ได้รับโทษเพราะบาปของตัวเองหรือ 아니면 예수님처럼 남의 죄 때문에 고난 แล้วก็ 받습니까? ได้รับความทรมานเพราะบาปของผู้อื่น 여러분이 여러분의 죄 때문에 고난 받는다면 타라오라, 그것은 라- 여러분의 죄값입니다. ถ้าเรามีความทรมานเพราะบาปของเรานะครับอันนี้เป็นค่าจ้างของบาปของตัวเอง 그러나 여러분이 대타. 남의 죄 때문에 고난 받는다면 그것은 예수 그리스도의 영광이라 이 말이에요. ถ้าพี่น้องนะครับมีความทุกข์ทรมานเพราะบาปของผู้อื่นนะครับอันนี้เป็นพระสิริที่สมบูรณ์มากมายที่สวยงามของพระเยซูคริสต์เจ้า 그래서 충성된 เพราะ 증인 ฉะนั้นพยานที่ซื่อสัตย์ 예수님께서 충성된 พยานที่ซื่อ 증인으로서 สัตย์ 죽으시고 พระเยซูคริสต์ยอมถูกฆ่า 그리고 그 뒤를 따르는 แล้ว 성도들을 คริสเตียนทุกคนที่ติดตามพระเยซู 먼저 나셨대요. พระองค์ก็นะครับฟื้นขึ้นจากความตายเป็นคนแรกเพื่อคนทั้งหลายที่ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า 그러면 우리도 거짓성 그렇다면 나가. 우리도 예수님처럼 แล้วอย่างพระเยซูคริสต์ 충성된 증인이 되어서 พยานที่ซื่อสัตย์เราทั้งหลายได้เป็นพยานที่ซื่อสัตย์อย่างพระเยซูคริสต์ 세상의 모든 죄덩어리인 인간을 위해서 แล้วก็เราก็ปรนนิบัติช่วยคนมากมาย 죽어주자 이 말이에요. แล้วก็ยอมตายเพื่อพวกเขา 고난을 받아주자 이 ยอม 말이에요. ทุกข์ทรมานยอมทุกข์ข่มเหงเพราะบาปของพวกเขา 핍박을 받아내자 이 ก็ยอม 말이에요. ความทุกข์ทรมานทุกอย่างเพื่อคนบาป 그리고 죽으면 แล้วเมื่อเราทำแบบนี้แล้วก็ตายแล้ว 그 뒤에 예수님처럼 부활의 영광이 있대. แล้วก็จะมีพระสิริเรื่องการฟื้นขึ้นจากความตายนะครับ แก่คนทุกคนที่ทำแบบนี้ 이것이 그리스도인의 삶이에요. นะครับเป็นชีวิตคริสเตียนนะครับอันนี้เป็นชีวิตคริสเตียน 여러분들이 저 죄인을 위해서 욕을 먹거든 뭐 피노? 힘들다고 어렵다고 원망하지 말고 เมื่อนะครับมันอยู่ในการข่มเหงความทุกข์ทรมานนะครับไม่ต้องบนอะไรสักอย่าง 주여 내게 이와 같은 엄청난 아치탄 양비요. 예수님의 영광이 와. 있군요. นะครับขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ประทานพระสิริที่สวยงามมากๆแก่ข้าพเจ้า 내가 예수님의 영광이 있기 때문에 저 사람의 죄를 대신해서 고난받는 ข้าพเจ้า 겁니다. มีพระสิริของพระเยซูคริสต์ก็เลยข้าพเจ้ากล้ายอมโทษทุกอย่างของคนบาปคนนั้น 그래서 남의 죄 때문에 고난받고 있거든 여러분은 예수 안에 있다는 증거요. เพราะฉะนั้นนะครับถ้าพี่น้องนะครับอยู่ในความยากลำบากเพราะบาปของผู้อื่นนะครับอันนี้เป็นพยานเป็นหลักฐานที่ท่านเป็นพยานซื่อสัตย์ของพระเยซู 예수님에게 엄청난 예수의 영광이 충만하다는 증거라. 이 แล้ว 말이에요. เป็นหลักฐานที่เต็มเปี่ยมด้วยพระสิริของพระเยซูคริสต์เจ้าในชีวิตของท่าน 이것이 그리스도인의 삶이래요. นี่เป็นชีวิตคริสเตียนนะครับชีวิตคริสเตียน 내가 죽어서 저 영혼을 살려내는 것이 그리스도의 삶이래. นะครับชีวิตคริสเตียนที่กล้ายอมตายเพื่อคนบางคนหนึ่งในโลก 내가 세상으로부터 결박을 당해서 저 사람의 결박을 풀어주는 것이 예수 그리스도의 삶이래. เมื่อเราได้ถูกข่มเหงเพื่อความรอดของคนนั้น แล้วก็ยอมถูกข่มเหงเพื่อคนนั้น 그래서 성경은 말씀하고 있습니다. ก็เลยพระคัมภีร์ก็สอนว่า 예수님은 말씀하고 있습니다. พระเยซูตรัสว่า 고난을 즐거워하래요. จงมีความชื่นชมยินดีในความทุกข์ทรมาน Yes. การข่มเหง 예수 때문에 당하는 고난을 즐기라는 จง 거예요. มีความชื่นชมยินดีในเรื่องการข่มเหงความทุกข์ทรมาน เพราะความเชื่อหรือการปรนนิบัติช่วยคนให้รอด 멋지지 않습니까? มันเท่มากๆเลยนะครับคำตรัสของพระเยซูคริสต์เจ้า 여러분 정말로 예수를 제대로 믿는 사람들의 삶이 멋지지 않습니까? มันชีวิตที่เชื่อมั่นในพระเยซูคริสต์เป็นชีวิตที่สวยงามมากๆเป็นเท่จริงๆ ในสายพระเนตรของพระ 우리 เจ้า 여기 나와 보셔. 여기 나와 보셔. 여기 하도 그냥 옆편 내가 자꾸 막 자기 남편을 등장시키려고 몸부림을 치는데 여기 한번 나와 보셔. ก็มาอาจารย์สรยุทธ์มาข้างหน้านิดนึง 어떻게 자기 남편 나오라니까 좋지. ตอนนี้ก็ดีใจใช่ไหมครับสามีมาแล้วดีใจ 에? ถูกไหม 에? ดีใจ네 기쁘답니다. 근데
나오라고 했는데 이제 어떤 일을 당하는가를 지켜봐요. แต่ต้องดูนะครับจะทุกข์คอมเมนต์อย่างไร 이제 죽었어 이제. 여러분 보세요. 정말로 예수의 영광이 충만한 사람이에요. อันนี้นะครับคนที่นะครับเต็มเปี่ยมด้วยพระสิริของพระเยซูคริสต์เจ้า 과거에는 죄인의 자리에서 하나님의 진노가 쏟아질 수밖에 없는 네, มื่อก่อน 정말로 무지막지한 하나님의 เป็นคนบาป 대적자였었는데 นะครับเป็นที่ชั่วร้ายที่ต่อต้านพระเจ้านะครับ 예수님의 은혜로 하나님의 영광의 자리에서 그 기쁨을 누리고 있다. แต่ตอนนี้นะครับมันชีวิตก็เปลี่ยนแล้วก็มีเต็มเปี่ยมด้วยความสุขที่มาจากพระเจ้ามีพระสิริของพระเยซูคริสต์เจ้า 그래서 이 영광을 나만 누릴 수가 없는 거야. ก็เลยเขาก็ดีใจมากก็เลยอยากจะแบ่งปันความสุขนี้กับ 이 기쁨을 나만 누릴 수 없는 ก็ 거야. อยากจะแบ่งปันกับผู้คนมาก 그래서 하나님의 진노 가운데 있는 모든 사람들을 전도해서 ก็เลยเขาก็ 끌어들여서 ประกาศนะครับคนหลายคนนะครับที่อยู่ในความ 구원 ทรมาน 구원받게 เพราะ 하려고 บาปของพวกเขาให้พวกเขา 대신 고난받는 ได้ 거야. รับความรอด 대신 เขา 핍박받는 ก็ 거야. ยอมนะครับ 그래서 ถูกข่มเหงถูกทรมานแทนพวกเขาทั้งหลาย 그래서 지금 ก็เลยตอนนี้นะครับ 그래서 지금 초대교회 성도들이 어떤 일을 당하느냐면 빨리 와서 풀어봐. 수민아 넌 뭐 한다니 앞에 앉아서. ก็เลยคริสตจักรรุ่นแรก 지금 นะครับ 그래서 보십시다. 그래서 초대교회 성도들이 그 도미티아누스 황제 때 자, 가사 도미티아누스 아나짝 롬. 어떤 일을 당하느냐? 어떤 일을 당하느냐? ก็ทุกข์ข่มเหงยังไง 어떤 일을 ทุกข์ข่มเหง 당하느냐? ยังไง 어떤 일을 당하느냐면 ทุกข์ข่มเหงยังไง 어떤 일을 당하느냐면 ทุกข์ข่มเหงยังไง 어떤 일을 당하느냐면 ทุกข์ข่มเหงยังไง 어떤 일을 당하느냐면ทุกข์ข่มเหงยัง 어떤 ไง 일을 당하느냐? 자, ทุกข์ 여기 ข่มเหงอย่างไร 됐어. พอแล้ว 어떤 일을 당하느냐? 초대교회 성도들이 그래. 하나님의 담에까 진노가 쏟아질 위기에 있는 자 사람들을 대신해서 초대교회 성도들이 매를 맞는다. ก็เลยคริสเตียนนะครับทั้งหลายในคริสตจักรรุ่นแรกนะครับยอมการถูกทรมานนะครับเพื่อ 헛때리랴. นะครับแล้วให้มันภรรยาก็ให้ตีสามีมากกว่านี้ใช่ไหม 더 세게 때릴게. 더 세게. แล้วก็แรงมากกว่านี้ใช่ไหมครับ 나는 세게 때릴 의향이 하나도 อาจาร 없어. ย์ไม่ได้ตั้งใจนะครับที่แรงนะครับ 자기 옆 편내가 세게 แต่ 때리라고 해서 세게 ภรรยา 때리는 ก็ 거야. ให้อาจารย์ตีสามีแรงๆอย่างนี้ 내 잘못이 아니야 이거는. อันนี้เป็นไม่ใช่โทษของมันทำผิดของอาจารย์นะครับ 여러분 이 멸망 가운데 있는 하나님의 이 죄인에 대한 하나님의 진노를 대신해서 ก็เลยเขาก็ยอม 내가 โทษทุกอย่าง 맞는 거야. แทนพวกคนบาปทั้งหลาย แล้วก็เขาก็ยอมถูกตีนะครับถูกเคี่ยนตีนะครับแทนคนบาปทั้งหลาย 자, 여러분 그러면 ถ้าอย่างนั้น 이때 ตอนนี้นะครับ 성질이 나올까요? 기쁨이 ก็เรา 나올까요? ก็แสดงความโมโหหรือออกความชื่นชมยินดีในชีวิตของเขานะครับแสดงมีความชื่นชมยินดีหรือมีความนะครับความอย่างไรครับความโกรธอย่างนี้นะครับ 기쁨이 나온다 이 말이에요. นะครับเมื่อนั้นนะครับ 하나님 앞에 พยาน 감사가 ที่ซื่อสัตย์ 나오는 ก็มีความ 거예요. ชื่นชมยินดี และขอบคุณพระเจ้า 그래서 기다려, 예수 또. 때문에 당하는 핍박 ก็เลยนะครับโทษที่เราได้รับเพราะความเชื่อในพระเยซู 저 죄인의 죄를 대신해서 받는 핍박은 รับการข่มเหงแทนผู้คนทั้งหลายที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ 원망할 일이 아니라 ไม่ใช่เรื่องที่เราบ่นกับพระเจ้า 기분 나쁜 일이 ไม่ใช่เรื่อง 아니라 ที่เราไม่พอใจ 하나님 앞에 영광을 올려드릴 แต่เป็นเรื่อง 감사의 ที่ 일이라 น่า 이 ชื่นช 말이에요. มยินดีนะครับต้องถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับเมื่อเรา 영광 너무 높게 잡았어 소리를. 영광 할렐루야 파시리 공파자 파시리 공파 고승이 차이차나 아멘 차나 차이차나 영광 몰라요? 영광 몰라 영광 เพลงนี้มีไหมครับเพลงนี้นะครับเมื่อกี้มีใช่ไหมครับมีใน
คริสตจักรไทยก็มีใช้กันใช่ไหม 몰라요? 있답니다. 영광 영광 할렐루야 한번 그 후렴만 해보자. เพราะเราร้องเพลงด้วยกันดูนะครับ 시작. 영광 영광 몰라? 영광 영광 할렐루야 몰라? ภาษาไทยมีไหมครับภาษาไทยเพลงนี้เป็นภาษาไทยมีไหมครับมีใช่ไหมรู้ 마귀들과 싸울지라 죄 몰라요? 시계 좀 부부 세트점 갖다 줘. 부부 세트로 참นะครับ 욕심이 너무 많아서 막 받고 싶은 ขอของขวัญ 받고 싶은 นาฬิ 은혜가 กา 충만해 아주 นะ 그냥. ครับเพราะว่ามีความโลภเยอะนะครับ ก็เลยต้อง ที่มอบอาจารย์พูดเล่นนะครับพูดเล่น 이리 나와 이렇게 나 이리 나와. มาสองคนมารับของขวัญอีกรอบหนึ่ง 이 봐봐요. 잉? 잘 봐봐. ดูดีครับ 어제까지 커플티를 입었거든. นะครับสองท่านนี้นะครับก็ 아하. เมื่อวันก็ใส่เสื้อคู่พระพรใช่ไหม 커플티를 입는 것 보니까 시계를 주더라 이 말이요. ก็มันใส่เสื้อสีเดียวกันเป็นคู่พระพรก็เลยมันเพิ่งแต่งงานอาจารย์ก็ได้รู้ว่าเพิ่งแต่งงานใช่ไหม 혹시 우리도 커플티를 주면 시계를 주지 않을까? ก็เลยสองคนนี้นะครับใส่เสื้อคู่ด้วยกันมาวันนี้นะครับ เพื่อจะได้รักของขวัญ 이 생각을 가지고 오늘 커플티를 입지 않았는가 그래, 하는 찰나드마, 생각을 찰나드마. 가졌는데 저기도 커플티를 입었어 แล้วก็ 보니까 มีอีกคู่หนึ่งนะครับ อาจารย์สองท่านมาใส่เสื้อสีเดียวกัน 아니 저기는 푸. 나오라고 하지도 않았는데 나오네. 나와요. 하나 더 가지고 하나. อีกคู่หนึ่งนะครับ 저기 세트 3개 가져왔어? 2세트? 그러면 남자 거 2개 가지고 와. 그러면 없어? 남자 거도 3개 가져왔다며. 남자 거 하나요? 남자 거 2개? 예? 2세트밖에 없어? 남은 거 지금? 남은 게 2세트가? 어? 부부 거는 지금 현재 2세트? 내 그 말 하는 거예요 지금. 깜짝 놀랐네. 야. ดีใจมาก ขอบคุณค่ะ 아 이거는 좀 틀리네 모양이 틀려. 가져가봐 2개. 어디 있어 2개? 봐봐. ต้องเป็นรูปเดียวกันเป็นคู่กันใช่ไหมครับ ก็เลยอาจารย์กำลังหา 어쨌든 그냥 뭐 틀리는 건 뭐 어떻게? แต่ต่างกันนิดนึง 뭐. 가져가 또. 그거 가지고 와. 들어가 이제 뭐 자꾸 오래 서 โอ 있어. เคพอแล้วกลับ 더 이상 กลับ 줄 ได้ 것도 เลยนะ 없어. ครับกลับได้เลยไม่มีของขวัญอีกแล้วกลับได้ 잘 이따 시계 좀 줄여줘. 예수님 때문에 고난 받으시기 바랍니다. ขอให้สองท่านยอมทุกข์ข่มเหงเพราะพระเยซูคริสต์เจ้า 멸망하는 영혼을 위해서 대신 고난 받아 แล้ว 주시기 ก็ยอม 바랍니다. ทุกข์ข่มเหงด้วยความหวังที่จะรับมงกุฎในสวรรค์ 멸망하는 영혼을 위해서 대신 고난 받아 줘야 돼. ก็ยอมทุกข์ข่มเหงยอมทุกข์ทรมาน 시계 금색이 เพื่อ 있어. ความ 남자 รอด 거 ของ 없어? ผู้อื่น 멸망하는 영혼을 위해서 대신 고난 받아 แล้ว 줘야 ก็ 돼. ยอมรับโทษเพื่อคนอื่นแทนคนอื่น 자, 그래서 보세요. 전도는 เพราะฉะนั้นการประกาศนะครับ 선교는 การทำมิชชั่น 나의 죽음을 통해서
죽어 있는 영혼을 살려내는 거예요. ก็คือนะครับเราก็ช่วยคนให้รอดด้วยความการยอมตายของเรา 죽음은 내가 고난을 대신 당해서 การยอมตายนะครับนั้นนะครับการยอมรับโทษแทนผู้อื่น 저들에게 영광이 임하게 하는 ทำให้ 거예요. พระสิทธิ์ของพระเยซูคริสต์ลงมาอย่างล้นหลายในผู้อื่น 이게 어떤 삶이냐? 그리스도인의 삶. นี่เป็นนะครับเป็นชีวิตคริสเตียนนะครับที่สมบูรณ์แบบ 여러분 이런 삶을 살아야 되지 않겠습니까? เพราะฉะนั้นเราทุกคนควรเป็นชีวิตแบบนี้ไม่ใช่เหรอครับ 도미티아누스 황제 때문에 그리스도인들이 고난받은 이유는 นะครับคริสเตียนทั้งหลายก็ถูกข่มเหงเพราะกษัตริย์โดมิเทียนุส 예수님처럼 충성된 증인의 삶을 เพราะว่า 살았기 때문입니다. นะครับพวกเขาทั้งหลายนะครับเป็นพยานที่ซื่อสัตย์ก็เลยถูกข่มเหง 그러나 위증하면 แต่ถ้าเป็นพยานเท็จ 고난받지 않아요. นะครับไม่มีการถูกข่มเหง 위증하면 ถ้าเป็นพยานเท็จ 고통 속에 죽어가지 않아요. นะครับเขาก็ไม่ค่อยอยู่ในความทรมาน 위증하면 목숨은 건질 수 พ 있어요. ยานเท็จอาจจะช่วยตัวเองให้รอดได้ 그러나 위증하면 네. 영혼은 지옥 가야 พ 돼. ยานเท็จผู้นั้นตกนรก 그러나 예수의 충성된 แต่ 증인의 삶을 พยานที่ 살면 ซื่อสัตย์เพื่อพระเยซูคริสต์เจ้า 목숨은 끊어집니다. แม้ว่าชีวิตในโลกขณะนี้อาจจะ 그러나 영혼은 따에. 영원한 내 생명으로 지윗 이란 천국에서 멸류관을 ของเขา 얻어요. ไปสวรรค์เป็นชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้า 이것이 그리스도인의 삶이래. นี่เป็นชีวิตคริสเตียน 이것이 예수 믿는 삶이래. อันนี้เป็นชีวิตที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า 여러분들이 예수 믿고 구원받은 것은 여러분이 잘나서 구원받은 ทุก 게 คนได้รับความรอดโดยเชื่อในโดยพระเยซูคริสต์อันนี้นะครับเราก็มีข้อดีอะไรก็เลยพระเยซูช่วยเราให้รอดไม่ใช่นะครับเราทุกคนเป็นคนบาปที่ต่ำต้อย 여러분이 예수 믿고 구원받은 것은 เราได้รับความรอดโดยเชื่อในพระเยซูคริสต์ 예수님처럼 여러분을 대신해서 누군가가 고난받고 순교했기 때문에 여러분이 구원받을 수 있는 ทุก 겁니다. คนได้รับความรอดโดยเชื่อในพระเยซูคริสต์เพราะมีคนบางคนที่ยอมตายแล้วเพื่อพี่น้องที่นี่ 그래서 예수님이 말씀하셨어요. เพราะฉะนั้นพระเยซูตรัสแล้ว 너 자. 오른뺨을 맞거든 왼뺨까지 돌려대. ทุกตีแก้มข้างหนึ่งขอให้ศัตรูตีแก้มตบอีกข้างหนึ่งอีกครั้ง 그것이 영혼을 구원하는 방법이라는 อั 거예요. นนี้เป็นวิธีการช่วยปรนนิบัติคนอื่น โอ้ ให้รอด 너 누가 속옷 달라고 하면 고독까지 다 달라고 미- 하면 속옷까지 벗어줘. ใครมาขอเสื้อจากเราให้เขาเสื้อข้างในด้วย 이것이 영혼을 쓰아투기야. 구원하는 방법이래. อันนี้เป็นวิธีการปรนนิบัติช่วยคนให้รอด 여러분 기가 막힌 하나님의 역사가 있습니다. นะครับงานน่าอัศจรรย์ของพระเจ้ามีนะครับ 여러분 한번 보십시다. ดูสิครับ 네로 황제 때 กษัตริย์เนโร 그리고 네로. 도미티아누스 황제 때 แล้วในสมัยของโดมิเทียนุส 64년에 AD 네. 64년에 ข้อศ64นะครับปี 네로 64 황제의 핍박으로 시작해서 ก็มีการข่มเหงของกษัตริย์เนโรก็เริ่มอย่างรุนแรง 기독교인들이 250년 동안 แล้วคริสเตียนนะครับ 10번에 걸쳐서 ประมาณ โอ้ ระยะเวลา 250 ปีแล้วก็10 ครั้ง 핍박 박해를 ก็ 받았습니다. มีการข่มเหง10 รอบอย่างรุนแรงมากในช่วงเวลา 250 ปีนะครับตั้งแต่ปี 64 이것을 역사적인 용어로 기독교인들의 초대교회 10대 박해라고 말해요. อันนี้เราก็เรียกว่านะครับการข่มเหงนะครับครั้งใหญ่10 ครั้งในประวัติศาสตร์ของคริสตจักร 여러분 그런데 이런 그리스도인들이 받았던 이 핍박, 레오간 그리스도인들이 고맹. 받았던 이 박해의 결과가 뭔지 เหล่า 아십니까? นี้นะครับทำให้เกิดผลสุดท้ายอะไรครับผลสุดท้าย 로마 제국 안에서 ก็คือภายในอาณาจักรโรม 로마 제국 안에서 ภายในอาณาจักรโรม 기독교인들이 จำนวนคริสเตียน 로마 제국에 의하여 นะครับก็โดยอาณาจักรโรม 잔인하게 고난받고 핍박을 받아서 순교했습니다. จำนวนคนคริสเตียนเยอะนะครับถูกข่มเหงถูกฆ่าในภายในอาณาจักรโรม 그런데 그 네. 결과는 아이러니하게도 ผลที่สุดท้าย 하나님께서 로마를 구원해 ที่ 주셨다. เกิดขึ้นนะครับก็คือพระเจ้าช่วยอาณาจักรโรมให้รอด 그런데 문제는 하나님께서 구원해 때빠나. 주신 그 로마의 그 구원의 역사를
카톨릭이 완전히 망쳐놨다는 แต่นะครับมันนิกายแคทอลิกนะครับมันบิดเบียนนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยพระคุณของพระเจ้าเรื่องนี้นะครับมันเยอะนะครับ 그래서 여러분의 순교적인 삶, 충성된 증인의 삶을 통하여 누군가를 구원했거든 เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเป็นนะครับพยานที่ซื่อสัตย์กล้ายอมตายเพื่อผู้คนนะครับแล้วมีคนหนึ่งที่ได้รับความรอดเพราะการเสียสละของเรา 그 사람이 그 나라가 멸망하지 않도록 끝까지 기도해야 됩니다. แล้วก็เราก็ควรอธิษฐานต่อไปนะครับเพื่อคนที่ได้รับความรอดนะครับเพราะการเสียสละของเราเราก็ต้องอธิษฐานเพื่อเขา 기도로 영혼을 지켜내야 되고 เราต้องรักษาดวงจิตวิญญาณที่ได้รับความรอด 기도로 ครับ 나라를 ด้วย 지켜내야 การ 된다. อธิษฐานนะครับเราต้องรักษาเฝ้าจิตวิญญาณ 여러분은 이런 ด้วย 멋진 การอธิษฐาน 믿음의 주의 성도들이 주의 종들이 되기를 เพราะฉะ 바랍니다. นั้นขอให้ทุกท่านที่นี่นะครับเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์เป็นพยานที่ซื่อสัตย์แล้วก็รักษาคนคริสเตียนคนไทยด้วยการอธิษฐานด้วย 여기 요한계시록 1장 5절의 말씀을 보면 기가 막힌 단어가 있습니다. ในวิวรณ์บทที่1ข้อที่5นะครับมีคำศัพท์คำหนึ่งนะครับที่นะครับน่าสนใจ 어제 여러분에게 말씀을 드렸어요. นะครับอาจารย์ก็แบ่งปันเมื่อคืนแล้ว 여러분 충성된 증인으로서 พยานซื่อสัตย์ 예수님처럼 죽었습니다. 아까- 고난을 받다가 죽었습니다. พยานซื่อสัตย์คนหนึ่งนะครับยอมถูกข่มเหงแล้วก็สุดท้ายก็ตาย 그런데 이 고난 가운데 있다면 여러분 죽기 전에 이런 고난 가운데 있다면 แล้ว 여러분 마음이 불편하겠습니까? แล้วก็ถ้า 평안하겠습니까? เราอยู่ในความทรมานมากเป็นระยะยาวก่อนที่จะตายไปพบกับพระเจ้านะครับมันความรู้สึกของเราก็จะเป็นอย่างไรครับความรู้สึกที่นะครับเป็นสันติสุขหรือความไม่พอใจเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีอยู่ในความทุกข์ 마음이 ทรมาน 불편한 것어요? 평안한 것어요? ความทุกข์ทรมานเป็นระยะยาวนะครับเราก็ยังไม่ตายอยากจะตายเร็วๆแต่ยังไม่ตายแต่ความทรมานก็มันยืนยาวนะครับเป็นระยะยาวความรู้สึกของท่านเป็นยังไงทรมาน괴롭답니다. 에? 괴롭답니다. 괴롭죠. 그런데 더라만. 이 본문을 다시 한번 읽어보십시다. 요한계시록 1장 5절의 말씀을 다시 ยอห์น 한번 บทที่ 읽어보십시오. วิวรณ์บทที่1ข้อที่5อ่านพร้อมกันอีกทีนะครับและจากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตายและเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลกพระองค์ทรงรักเขาทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ 여러분 땅의 임금이 누구예요? 네. 땅의 임금이 누구예요? นะครับกษัตริย์บนแผ่นดินโลกเป็นใครครับ 땅의 임금이 누굽니까? 가사 지금 행편딜로 초대교회 지금 핍박받고 있는 그리스도인들에게 네, 서머이난 로마 제국 안에서 ใน 땅의 พัน 임금이 อาณาจักรโรม 누구예요? นะครับกษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกเบื้องล่างนะครับเป็นใครนะครับในสมัยอาณาจักรโรมตอนนั้น 거기 본문에 땅의 임금이라 나와죠. 태국 성경에 땅의 임금이라고 나와요. กษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกนะครับข้อที่5เขียนว่าอย่างไรครับกษัตริย์ในโลกนะครับ땅의 임금. 세상의 임금 자, 네. 여러분 땅의 가사 임금이 누구예요? กษัตริย์แห่งโลกนะครับตอนนั้นเป็นใครเดเมเทริอุส 도미티아누스가 땅의 임금이라 이 말이에요. ก็คือโดมิเทียนุสนะครับเป็นกษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกเบื้องล่างที่ครอบครองแผ่นดินอาณาจักรโรมตอนนั้นใช่ไหม 도미티아누스가 ครับ 땅의 임금으로서 그 땅의 권세를 가지고 땅의 권력을 가지고 기독교인들을 ก็คือ 핍박하고 โดมิ 있는 เทียนุส 겁니다. นะครับมีใช้อำนาจนะครับของกษัตริย์ผู้ปกครองนะครับในการทำลายและข่มเหงคริสเตียนในตอนนั้นนะครับตอนนั้น 그런데 여기 주님이 뭐라고 แต่ 말씀하세요? พระเยซูตรัสว่าอย่างไรครับ 땅의 임금은 네, 코니. 도미티아누스가 아니야. นะครับกษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกเบื้องล่างไม่ใช่เป็นโดมิเทียนุส 땅의 임금은 세상의 권력자들이 아니야. กษัตริย์แห่งโลกเบื้องล่างไม่ใช่เป็นบรรดาเจ้านาย 땅의 ที่มีอำนาจ 임금은 세상의 권세자들이 아니야. นะครับไม่ใช่เป็นบรรดาเจ้านายที่มีอำนาจในโลกเป็นกษัตริย์ไม่ใช่ 땅의 임금의 머리가 되신 예수 그리스도. มันผู้ที่ศีรษะหัวเหนือบรรดากษัตริย์ทั้งหลายในโลกเบื้องล่างคือพระเยซูคริสต์เจ้า 땅의 임금의 머리가 되신 예수 그리스도가 พระเยซู 모든 땅의 임금들을 통치하고 계시다 이 말이에요. พระเยซูกำลังครอบครองนะครับเหนือแผ่นดินโลกทั้งหลายนะครับเหนือบรรดาเจ้านายในโลกเบื้องล่างก็คือพระเยซูคริสต์เป็นผู้ปกครองที่แท้จริง
여러분 그러면 ถ้าอย่างนั้นนะครับ 도미티아누스를 누가 통치하고 계십니까? ใครครอบครองกษัตริย์โดมิเทียนุสอยู่นะครับ 예수님이 예수. 통치하고 계신 พระเยซู 거예요. กำลังครอบครอง 예수님이 통치하고 계신 พระเยซู 거예요. กำลังครอบครองทุกอย่าง 아멘 좀 크게 ขอ 합시다. ให้ตอบอาเมนแต่เสียงดังขึ้นยังอาจจะยังไม่รู้ 왜 เสียง 시켜서 ดังขึ้น 왜 시켜서 하면 하는겨? เสียงดังขึ้นนะครับ 여러분 도미티아누스를 통치하는 게 누구예요? นะครับใครครอบครองกษัตริย์โดมิเทียนุสตอนนั้นนะครับ 예수라 이 พระเยซู 말이에요. นะครับ 그래서 예수님께서 말씀하고 เพราะ 계신 ฉะนั้น 거예요. พระเยซูผู้ครอบครองทุกอย่างตรัสว่า 너희들이 볼 때는 도미티아누스 황제가 땅의 임금 같지? ไม่ว่าเจ้าเห็นว่านะครับกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นั้นเป็นโดมิเทียนุสในสายตาของลูกใช่ไหม 절대 권력자 같지? เป็นเจ้านายที่มีอำนาจในโลกใช่ไหม 아니야. แต่ไม่ใช่ในลูก 내가 바로 라오펜 땅의 임금들의 푸 머리야. บรรดาเจ้านายทั้งหลายในโลกเบื้องล่าง เราเป็นเจ้านายเที่ยงแท้ 주 예수 그리스도께서 พระ 땅의 เยซูคริส 임금들의 ต์ 머리가 นะครับ 되셔서 เป็นศีรษะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างบรรดากษัตริย์ทั้งหลายพวกเจ้านายทั้งหลาย 역사를 주관하신다. แล้วครอบครองประวัติศาสตร์ทั้งหมดในโลกเบื้องล่าง 그러니 그 뒤에 뭐라고 말씀하고 แล้วพระเยซู 있습니까? ตรัสต่อว่าอย่างไรครับ 은혜와 평강이 แล้ว 있을 พระคุณและสัน 지어다. ติสุขจะจงมีแก่บรรดาเจ้าทั้งหลาย 그러므로 예수 그리스도의 은혜를 저버리지 말라는 ก็เลย 거예요. พระคุณของพระเยซูคริสต์ขอให้ยึดไว้อย่างมั่นคง 예수님이 내게 베푸신 그 구원의 생명을 박 저버리지 군. 말라는 거예요. นะครับที่พระเยซูช่วยให้เรารอดนะครับให้เรายึดไว้อย่างมั่นคงตลอดไป 그러면 ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ 고난 중에서라도 죽음 가운데서도 잔인한 핍박 속에서도 แม้ว่าเราอยู่ในการ 너희에게 고뇌. 평강이 있다는 거예요. อยู่ในความทุกข์ทรมานระยะยาวมากได้ก็ตามนะครับสันติสุขนะครับจะเป็นของเรา 충성된 증인으로 사는 것 때문에 고난이 있고 พยาน 죽음이 있다 ซื่อสัตย์ 할지라도 นะครับแม้ว่าความตายกำลังจะมาหาถึงเขา 네가 끝까지 은혜를 แต่ถ้า 지켜내면 เรารักษาตั้งใจรักษาพระคุณของพระเยซูคริสต์ให้ดำเนินต่อไป 세상이 줄 수 없는 레오 평안이 산티수. 너희에게 티. 있다는 거예요. โลกนี้ไม่สามารถให้กับเรานั้นจะดำรงในชีวิตของเจ้า 이 평안은 헬라어로 에이레네의 ก็เลย 평안이라. สันติสุขนี้เราเรียกว่าเอเรเนคำกรีกเอเรเน 여러분에게 이런 평안이 있기를 주님의 이름으로 축복합니다. ขอให้พระคุณเอเรเนดำรงอย่างล้นหลายในชีวิตของทุกท่าน 여러분에게 이런 평안이 있기를 주님의 이름으로 ขอพระเจ้าอวยพ 축복합니다. รให้เอเรเนเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน 여러분은 이런 평안 가지고 사십니까? แล้วก็เอเรเนพระคุณนี้นะครับอยู่กับท่านไหม 여러분 그러면 보십시다. ดูสิครับ 예수님께서 충성된 증인의 삶을 산 것, 증인 충성된 하얀 증인으로서의 스사. 삶을 산 것은 두 가지라고 그랬어요. นะครับมีสองข้อสองประการ 하나는 ข้อที่หนึ่ง 하나님의 아들이라는 증인. นะครับพระเยซูเป็นพยานที่ซื่อสัตย์ที่พระองค์บอกว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า 하나는 만왕의 왕, เราเป็นกษัตริย์ในบรรดากษัตริย์ 땅의 임금들의 머리, เป็นหัวบรรดาเหนือเจ้านายทั้งหลายในโลก 만주의 주라고 하는 이 증언을 했기 아까- 때문에 고난받고 นี่ 십자가에 เป็น 죽으신 พ 거예요. ยานของพระเยซูคริสต์ทำให้พระองค์ถูกตรึงสิ้นพระชนม์บน 자 กางเขน 그렇다면 하나님께서 다양한- 예수님께서 우리에게 요구하시는 생티. 충성된 증인의 삶은 뭐겠어요? พระเยซูปรารถนาในชีวิตของเราทุกคนนะครับพยานที่ซื่อสัตย์นั้นชีวิตที่เป็นพยานซื่อสัตย์นั้นนะครับมีความหมายละเอียดยังไงครับ 예수님께서 이 땅에 오셔서 충성된 증인의 삶은 하나님의 아들이라는 증언, พระเยซูเสด็จมาในโลก 만왕의 왕이라는 증언 때문에 레오 파얀 왕. 고난 받으시고 เรา 죽으셨습니다. เป็นบุตรของพระเจ้าเราเป็นเจ้านายทั้งบรรดาเหนือบรรดาทั้งหลายเจ้านายทั้งหลาย 그러면 그 예수님께서 우리에게 요구하시는 충성된 증인의 แล้ว 삶은 พระเยซูคริสต์ย 무엇이겠습니까? อมถูกทรมานยอมถูกฆ่านะครับแล้วต่อไปพระเยซูปรารถนาอะไรในชีวิตของท่าน 우리에게 요구하시는 충성된 증인의 삶이 พระเย 뭐예요? ซูปรารถนาอะไรในชีวิตของท่านพระเยซูปรารถนาเห็นอะไรในชีวิตของคุณความซื่อสัตย์จงจิก 정직, ชุงซอง 우리에게 요구하시는 아, 예수님께서 우리에게 요구하시는 충성된 증인의 삶이 뭐예요? ปรารถนา
อะไรในชีวิตของคุณนะครับที่เป็นพยานซื่อสัตย์진실된 증인, 정직한 증인. 그러니까 진실된 증인의 삶이 뭐냐고 물어보는데 질문을 อาจารย์ก็กำลังถามนะครับความหมายที่นะครับละเอียดกว่านั้นนะครับถ้าเราเป็นพยานซื่อสัตย์นะครับพระเยซูปรารถนาอะไรในชีวิตของคุณ ก็ให้เราดำเนินตามพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วก็ในการรับใช้ตามตารางที่เราได้รับมา 순종. 순종. 예수님께서 요구하시는 충성된 증인의 삶이 뭐예요? พระเจ้าปรารถนาอะไรในชีวิตพยานซื่อสัตย์นะครับพยานซื่อสัตย์하나님을 경외한다. 둘이 자매요? เป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ ได้นาฬิกาหรือเปล่าคะเดี๋ยวจะตอบ 에? นาฬิกาเปล่า 뭐라고? 아, 시계 주시면 대답하겠다고요. ว่าใส่ชุดเหมือนมา2 วันวันนี้ไม่ใส่แจกเนี่ย 지금 여자 시계는 없어. 남자 시계밖에 없어. ตอนนี้ก็เป็นนาฬิกาสำหรับผู้ชายเท่านั้นตอนนี้เหลือแต่ของผู้ชาย ใหญ่กว่าเป็นผู้ชายตัวเล็กเป็น 뭐라는 거야? 자기가 몸이 커서 남자하고 여기가 몸이 작아서 여자. 남자 거밖에 없다니까 여자 건 없다니까. 미 뭘 공- 여자 거 어쩌고저쩌고. ผู้ชายเท่านั้นมี 왜 이렇게 욕심이 มีแต่ 많냐? ของผู้ชาย การเลือกอะ มีความโลภทำไมเยอะจัง 뭐라 그래? 네? 왜 욕심 많냐고 네, 물어봤습니다. 네, 욕심 없다고. 그냥 남자 거라도 가져와봐. 남자 거라도. 참. 남자 것도 없어? 남자 것도 없디야. ของผู้ชายก็ไม่มีนะไม่เหลือ ขอบคุณค่ะคำสมิดาค่ะ 저거라도 갖다 드려라. 선풍기라도. 아 선풍기 받았나? 안 พัดลมได้แล้ว ได้แล้ว 어? 그런 거 아, 필요 없다고. 괜찮다고 합니다. 아 그딴 건 필요 없대요. 그딴 건 필요 พัดลม 없다는 ไม่เอาแล้ว 거예요. 그딴 건 เอา 필요 เอาแต่ 없대. นาฬิกาเท่านั้น 시계나 달라는 거예요. ให้เพื่อนๆดีกว่าค่ะ 그딴 거는 필요 없으니 다른 사람 주고 우리는 시계나 필요하다는 거예요. ก็เลยเอาแต่นาฬิกา ไม่กับ พัดลมตัวเล็กไม่เอาแล้วก็ให้เพื่อนใช่ไหม โจ๊กกิ้งหายตา 내가 아짠, 뭐하는데 그거는- 무슨 질문하다가 잊어버렸어. 충성된 증인이 하도 지랄해서 잊어버렸어. 지랄이라고 아짠. 말하지 마셔요. อาจารย์ก็ลืมคำถามเมื่อกี้นะครับ 무슨 말, 뭐 질문했었지? 충성된 증인에게 예수님께서 원하시는 게 바라시는 게 자, 무엇입니까? 충성된 증인으로서의 삶을 예수님께서 충성된 증인의 삶을 바라시는 게 뭐예요? แล้วพระเยซูปรารถนาอะไรนะครับในผู้รับใช้พยานซื่อสัตย์นะครับ 사랑 다른 사람을 잘 보셔요. 도와줘서. 그래서 우리가 도디디ครับ 도디디 여러분 이 답은 요한계시록 안에 나와 있는 และ 거예요. คำตอบนะครับอยู่ในพระธรรมวิวรณ์อย่างชัดเจน 그 안에서 우리 한번 찾아보십시다. นะครับเราจะหาคำตอบนะครับ 요한계시록 วิวรณ์ 1장 บทที่1นะครับบทเดิมนะครับบทที่1วิวรณ์บทที่1 2절 보십시다. ข้อที่2นะครับข้อ2อ่านพร้อม 2절 นะครับยอห์นเป็นพยานให้กับพระวจนะของพระเจ้า และให้กับคำพยานของพระเยซูคริสต์คือทุกสิ่งที่ท่านเห็น 다시 물어볼게요. อยากจะถามอีกรอบ 예수님께서 หนึ่ง 우리에게 요구하시는 충성된 증인의 삶은 어떤 삶이에요? พระเยซูคริสต์ปรารถนานะครับอะไรในพยานซื่อสัตย์นะครับ 하나님 이야기를 전하는 거랍니다. 예수님 이야기를. 1장 2절을 다시 읽어볼게요. ข้อที่ 1장 2절을 2นะครับอ่านอีกรอบหนึงนะครับข้อที่2ยอห์นเป็นพยานให้กับพระวจนะของพระเจ้า และให้กับคำพยานของพระเยซูคริสต์คือทุกสิ่งที่ท่านเห็น 하나님께서 오늘날 예수 믿는 우리에게 증인의 삶으로서 두 가지의 삶을 요구하셔요. พระเยซูนะครับปรารถนา2ประการนะครับถ้าเราเป็นพยานซื่อสัตย์ 그 두 가지의 삶은 뭐예요? นะครับ2ประการนั้นในชีวิตพยานซื่อสัตย์นั้นคืออะไรครับ2ประการข้อที่ 그 남자식이 하나 있어? 1본 하나? 것을 하나 남은겨? 호텔에 3개 있어? 아, 호텔에 내일 이거 빨리 달다내셔. 자, 하나님께서 또 떠들기 시작하는구만. เงียบ ก็ฟังอาจารย์นะครับฟังอาจารย์ก่อนครับฟังอาจารย์ 하나님께서 그리스도인들에게 증인의 삶, 충성된 증인의 삶을 요구하시는 것은 두 가지입니다. นะครับพระเยซูนะครับปรารถนาขอให้พยานซื่อสัตย์มี2ประการ2 그 ประ 두 การ 가지가 뭐예요? ประการที่1
하나님 말씀대로 하고 하나님 말씀을 คือ 지키며 รักษาพระวจนะของพระเจ้า 예수의 레오? 증거를 끝까지 붙잡는 사람 ก็รักษาคำพยานของพระเยซูคริสต์ตลอดไปจน 이것이 충성된 센스. 증인의 삶인 거예요. นะครับ อันนี้เป็นชีวิตพยานซื่อ 그래서 สัตย์ 그래서 요한계시록의 주제는 เพราะฉะนั้นนะครับหัวข้อใหญ่นะครับของพระธรรมวิวรณ์ก็คือ 요한계시록을 통해서 우리에게 명령하시는 말씀은 딱 한 คำบัญชา 가지예요. จากพระเยซูคริสต์ผ่านทางวิวรณ์สำหรับเราทุกคนที่นี่ 그래서 요한계시록을 밑에 통해서 생긴. 우리가 알아야 될 것은 ก็เลยสิ่งที่สำคัญมากที่เราต้องรู้ 한 가지예요. มีประการเดียว 666 몰라도 เราไม่ 괜찮습니다. ต้องรู้หมายเลข666ไม่ต้องรู้ 바다에서 올라오는 짐승이 นะครับ สัตว์ใด 무엇인가를 ที่ลุก 몰라도 จากน้ำทะเล 괜찮아요. ก็เราไม่ต้องรู้นะครับ 땅에서 올라오는 짐승이 무엇인가를 แล้ 몰라도 วสัตว์ใด 괜찮아요. ที่ลุกจากแผ่นดินนะครับ 큰 ก็ไม่ 성 ต้องรู้ 바벨론이 무엇인가를 นะครับ 몰라도 เมืองบาบิ 괜찮습니다. มหานครบาบิโลนไม่ต้องรู้ 요한계시록을 통해서 우리에게 딱 주시는 한 가지의 네. 명령은 바로 ผ่านทางพ 이겁니다. ระธรรมวิวรณ์นะครับ 하나님의 말씀을 끝까지 ให้เรา 지켜내 ให้เรารับสิ่งนี้นะครับอย่างมั่นคงนะครับก็คือรักษาพระวจนะของพระเจ้า 그리고 예수의 증거자의 삶을 끝까지 살아내야 돼. แล้วก็ดำเนินชีวิตเป็นพยานซื่อสัตย์ของพระเยซูคริสต์เจ้าตลอดไป 그래서 요한계시록에 보면 보시는 하나님의 말씀을 지켜 นะครับรักษาพระวจนะของพระเจ้า 하나님의 계명을 지켜 รักษาพระวจนะของพระเจ้า 예수의 증거를 가져 แล้วก็มีคำพยานของพระคริสต์ 예수의 증거자의 삶을 แล้วก็ 살아 ใช้ชีวิตเป็นพยานซื่อสัตย์ของพระเยซูคริสต์เจ้าตลอดไป 라고 하는 이 말씀이 6번 이상이 나온다. ก็เลยในพระธรรมวิวรณ์นะครับคำนี้นะครับนั้นถูกใช้นะครับ6 ครั้ง 6 รอบในพระธร 그리고 รมวิวรณ์ 요한계시록 20장에 있는 말씀에서도 모든 성도들의 삶의 결론에서도 แล้วในวิวรณ์บทที่ 20นะครับมันสรุปของพระธรรมวิวรณ์ทั้งหมด 하나님의 말씀과 예수의 증거를 가진 자들로 더불어 1000년 동안 왕노로 탄다고 말씀하고 있습니다. แล้วสำหรับคนที่มีพระวจนะของพระเจ้าและมีคำพยานของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์จะปกครองอาณาจักรของพระองค์ตลอดไปพร้อมกับพวกเขา 여러분 하나님의 말씀을 끝까지 เพ 지켜내셔야 ราะฉะนั้นรักษาพระวจนะของพระเจ้าตลอดไปนะครับ 지키지 못한 그 말 하나님의 말씀을 지키지 못했을 때는 그럴 수도 있지라고 두루뭉실하게 넘어가지 นะครับ 마셔요. ถ้าเรานะครับรักษาพระวจนะของพระเจ้าไม่สำเร็จนะครับ 죄를 ขอให้เราไม่ผ่านจุดนั้นนะครับ 죄를 범한 내 모습을 초라하게 느끼고 주님 앞에แล้วก็ 무릎 꿇고 뜨겁게 ก็ 회개하십시오. สารภาพบาปกับใจใหม่ต่อหน้าพระพักของพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์นะครับอย่างสุดจิตสุดกำลัง 그리고 여러분들이 첫째 내 자신에게 예수는 나의 주 나의 하나님이다라는 사실을 날마다 고백하며 하나님แล้ว 앞에 찬양하십시오. สารภาพกับตัวเองในทุกๆวันว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้าเพียงผู้เดียว 두 번째 만나는 사람마다 우리의 주 우리 하나님은 예수님이십니다. แล้วบอกกับทุกคนที่เราพบนะครับในแต่ละวันนะครับว่าพระเยซูเป็นองค์เจ้าในเที่ยงแท้ของเรา 하고 증거하는 여러분들이 되기를 แล้วก็ให้ทุก 바랍니다. คนเป็นพยานซื่อสัตย์ของพระเยซูคริสต์กับผู้คนด้วย 이게 가장 그리스도인으로서의 행복한 삶이라. นี่เป็นชีวิตคริสเตียนที่มีความสุขมากที่สุดนะครับในโลกใบนี้ 여러분 행복합니까? มีความสุขไหมครับ 행복한 이유가 돈이 있어서 มี 행복합니까? ความสุขเพราะอะไรครับ มีความสุขเพราะทรัพย์สมบัติหรือชื่อเสียง 혹시 불행하다고 생각하는 것이 돈이 없기 때문에 불행하다고 ห 생각하는 รือไม่ 겁니까? มีความสุขเลย เพราะไม่มีเงินเลยครับ คิดว่าอย่างไรครับ 예수 때문에 행복한 거예요. มีความสุขมากเพราะพระเยซูคริสต์เจ้า 우리 이렇게 나와. 아주 머리에 리본을 이쁘게 두 แม่ 개를 딱 จิ๊บ 달았어요. ลิปปิ้นยังสวยงามมากๆนะครับสีขาวด้วย 하루에 머리를 몇 시간 동안 가꾸는가요? 머리를 몇 시간 동안 ทำสวยแบบนี้นะครับใช้เวลานานมากไหมครับ 3 ช็อตค่ะเพราะว่าเดินไปคุยตี 3ตี 3ยังนอนอยู่เลย ตีสาม ตื่นมา6 โมงค่ะอาจารย์ 6시 일어나서 몇 시간 동안 한? ใช้เวลาประมาณกี่นาที วันนี้เกือบชั่วโมงค่ะเพราะว่านั่งคุยแล้วก็ขอความสุขเข้าไป 오늘은 1시간 걸렸답니다. 오늘은 1시간 동안 머리를 꾸며댔대요. นี่ก็ทำนะครับแบบนี้ก็ใช้เวลา1 ชั่วโมง สอนพี่น้องแต่งหน้าด้วย 그 다른 사람도 가르쳐주고 여기 와서 했는데 자 얘기하면서 그러면 보십시다. 머리를 너무 소중하게 다루고 있다 이 นะครับ 말이에요. ทำผมเนี่ยให้สวยงามนะครับเ
เป็น 이 สิ่งที่มี 말은 คุณค่า 미친년처럼 머리를 흥그러지게 다니라는 소리가 아닙니다. นะครับก็คือนะครับก็ดีนะครับที่ทำอย่างสวยงามแบบนี้ 그러면 보세요. 그러면 ดูสิครับคิดดูครับ 예수 때문에 머리를 민다고 해보십시다. ถ้านะครับเราต้องนะครับทำให้หัวร้านนะครับเพราะพระเยซูเพื่อพระเยซู 예, 딱 예수 본물래. 때문에 머리를 팍팍 깎는다. ตัดผมหมดเลยนะ 깎는다고만 생각해 หัว 보세요. ร้านสมมุตินะครับคิดอย่างนี้ เพราะพระเยซูเพื่อพระเยซู ถ้าเป็นตามน้ำพระทัยพระเจ้าทำได้ 하나님의 마음이라면 순종하겠답니다. 에? 하나님의 마음이 그렇다면 순종하겠답니다. 그건 하나님의 마음이 아니라 도미티아누스 황제가 너 많이 예수 차이나가? 믿어? 너 กษัตริย์โดมิเทียนัสข่มเหง 가장 첫 번째 핍박하는 첫 번째 단계로 머리를 แล้วก็ 팍 밀었습니다. การวิธีการข่มเหงนะครับรอบแรกก็คือทำให้หัวร้าน 그럼에도 불구하고 감사 แล้วยังขอบคุณพระเจ้าได้ไหม 감사 ยังขอบคุณพระเจ้าได้ไหมขอบคุณพ 하고 ระเจ้า 하나님을 찬양할 수 있어요? สามารถขอบคุณพระเจ้าอย่างนี้ได้ไหมเมื่อตัดผมหัวร้าน 한 시간 동안 머리를 가꿨는데 머리가 팍팍 깎이는데도 ทำแบบนี้นะครับมันใช้เวลา1 ชั่วโมงนะครับมันสิ่งที่มีคุณค่ามาก แต่ตอนนี้นะครับมันถูกตัดผมทั้งหมดเลย มันจนหัวร้านมีขอบคุณพระเจ้าได้ไหม ก็จะได้มีเวลาอยู่กับพระเจ้าเพิ่มขึ้นอีก1 ชั่วโมงค่ะ อะไรนะครับพูดอีกที จะ นะ ได้มีเวลาอยู่กับพระเจ้าเพิ่มขึ้นอีก1 ชั่วโมงไม่ต้องทำผม 그래, 1시간 동안 이거를 했는데 머리가 없으면 1시간 동안 주님과 더 있을 수 있어서 감사합니다. 저기 가위 좀 가져봐. 가위 좀. 거 깡끄라이너니까 깡끄라이너니까. 아니 머리가 없으면 한 시간 동안 주님과 대화할 수 있다고. เขาบอกว่านะครับ 깎으면 ถ้าไม่มีผมนะครับ 가위 좀 ใช้เวลา 가져봐. กับพระเยซูนะครับมาก 됐어. 가져. 마크 능초모. 있어 가위 가지고 와봐. มากขึ้นตรงนี้ก็เลยตัดผมให้ 가위 가져. 가위. 사각. 저거 갖다 가져와. 그거 가져와. 이걸로 아름답게 꾸미는 데 사용하셔. ก็ใช้อุปกรณ์นี้นะครับในเพื่อความสวยงามต่อไปนะครับความสวยงามต่อไป 산성중앙교회를 사랑하시는 예수님, แล้วก็อันนี้พระเยซูผู้ที่รักคริสตจักรสันทรงจุงัง 예수님을 사랑하시는 산성중앙교회. แล้วก็คริสตจักรสันทรงจุงังที่รักพระเยซูนะครับความหมายว่าอย่างนั้น 뭐지, 이름이? แล้วก็ชื่อโย โยค่ะ นะ โยฮะ โย โย ยิ่งเนมโย 요. 요. 요를 사랑하시는 예수님, นะครับพระเจ้าผู้ที่รักคุณโย 예수님을 사랑하는 요. คุณโยที่รักพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างไรหมายความว่าอย่างนั้นนะครับ See your shot เราจะเจอกันที่นี่ เอ่อ เราจะไปเจอกันที่นี่ 한국 교회 가서 뵙겠습니다. 한국 교회에서 본다고? See you again 네. 한국 교회로 온다고? ไปเกาหลีเหรอครับ yes ไปเกาหลีแล้วก็พบอาจารย์ที่คริสตจักร 왜 오려고 그러는데 이거 손톱깎이 받으러? ไปเพื่ออะไรครับไปเพราะอะไรครับอ่า 머리 자르러? 머리 잘라달라고 한국으로 아니 내가 머리 자르라고 얘기한 게 아니오. อันนี้ไม่ใช่เรื่องตัดผมนะครับตอนนี้ 예를 든 거요. นะครับอันนี้ก็มันสมมติยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง 진짜 머리 자르면 안 돼요. ยาตัดผมนะครับตอนนี้ก็สวยอยู่แล้วยาตัดผม 차라리 목을 잘라. ตัดคอดีกว่า 이거는 웃자고 하는 소리요. นะครับ 웃자고 하는 소리. พูดเล่นนะครับพูดเล่นพูดเล่น 이리 나와봐. 이리 와보셔. 야 이걸 한국에서 이것을 디스코프빈이라고 하냐? 이 한국에서 เกาหลีนะครับมัน 레겔 한국에서는 옛날 제가 중고등학교 다닐 때 이 핀을 디스코핀이라고 그래요. ตอน 디스코핀. สมัยนักเรียนของอาจารย์นะครับเรียกว่า 지금은 ดิสโค 레겔. พิน 한국어 สีหลากหลายแรกๆอย่างนี้ 하나, 둘, 서이, 너희, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 19, 19, 20, 21, 22, 24개, 24 24개 24 핀을 삐졌어요. นะครับมันทำไว้24ตัว 머리 하는데 1 วันค่ะ
응? หนึ่งวัน 자, 하루 걸렸던 하루. 네? 하루. 하루 걸렸다고? 예. 24 ชั่วโมงไงหนึ่งวัน 하루 걸려서 이렇게 할 수 있다면. 이 머리를 하는데 하루 걸렸대야. 하루. 자유 웰라 능만 탐 ชั่วโม อย่างนี้ งละอันค่ะ 네. คุยด้วย 만약에 24อันใช่ป่ะ 24시간. เจ็ด 20시간? 24ตัวนี่1ชั่วโมง ใช่ไม่ค่ะก็ชั่วโมงละตัวหนึ่งวันมี24ชั่วโมงใช่ไหมคะ ยี่ ก็ ยี่ ถือว่าหนึ่งวัน 하나 하는데 뭐 기도하면서 하나 하는데 1시간 걸려서 24시간. 24시간 걸렸대. 참 따봉. 이엠. 만약에 이 머리를 예수님 때문에 바싹 머리를 밀어도 다 하나님 앞에 감사할 수 มัน 있겠어? ทุกคอมเมนต์ต้องถูกตัดผมทั้งหมดเลยนะครับเหมือนหัวล้านนะครับยังขอบคุณพระเจ้าได้ไหมครับ ได้ค่ะ 손톱깎이 하나 갖다 줘. ให้ตัดให้ดูเหรอคะ 뭐 필요 없다고? 예, 뭐라고? อาจารย์ยุตัดให้ดูเหรอ 지금 잘라주시겠냐고. 아이고 머리를 자르라는 소리가 아니오. ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวจะหา เป็นเรื่องจริง 자르지 마라. 괜히 또 이렇게 อย่าตัดผมนะครับ 자르라는 สวยอยู่แล้ว 소리가 아니오요. อันนี้มันใช้เพื่อความสวยงามต่อไป 이 말은 문자. 어떤 일이 있어도 예수를 향한 믿음의 절개를 그러니까 지키라는 가만- 말이에요. นะครับให้ทุกคนตั้งใจรักษาความเชื่อความซื่อสัตย์ในพระเยซูคริสต์เจ้าตลอดไปนะครับตลอดไป 이해하셨습니까? เข้าใจไหมครับแม้ 또 ว่ามี 집에 การ 가서 คอ 또 มเมนต์ 머리 자르지 마라. ก็เลยกลับบ้านแล้วก็อย่าตัดผมนะครับอย่าตัดผม 믿음의 절개를 지키라는 แต่ 말이에요. รักษาความเชื่อความซื่อสัตย์แม้ว่าอยู่ในความยากลำบากหรืออยู่ในการคอมเมนต์ 할렐루야. ฮาเลลูยา 예수님이 우리를 사랑하신 방법은 고난 받고 죽으신 거예요. วิธีการที่พระเยซูรักเราก็คือพระเยซูยอมถูกตรึงสิ้นพระชนม์ถูกฆ่าถูกข่ม 우리가 เหง 예수님을 사랑하는 방법은 วิธีการที่เรารักพระเยซูคริสต์เจ้า 예수님처럼 내가 남을 위해서 고난 ก็ 받고 คือ 죽는 เราก็ 거예요. ยอมรักความทุกข์ทรมานเพื่อคนอื่นนะครับ 이런 삶을 사시기를 ก็ 예수님의 เลยขอ 이름으로 ให้ 축복합니다. เราทุกคนเป็นชีวิตที่ทำแบบนี้นะครับด้วยกัน 설교 끝. คำเทศนาวันนี้จบช่วงเช้าจบ 합심해서 ขอให้เราร่วมใจอ 아니 ธิษฐาน 통성으로 기도할 겁니다. อธิษฐานด้วยเสียงของเรา 합심해서 기도할 ร่วม 때 ใจอธิษฐาน 하나님 오늘까지 말씀 지키지 못한 건 용서해 แล้วสาร 주세요. ภาพบาปที่เราไม่ได้รักษาพระวจนะของพระเจ้ามา 예수의 증인된 삶을 살지 못한 건 용서해 주세요. ที่เราไม่ได้เป็นพยานซื่อสัตย์ของพระเยซู 이전에 มา 평생 말씀에 순종하게 ต่อไป 도와주시고 นี้ข้าพเจ้าจะเชื่อฟังทำตามพระวจนะของพระเจ้า 예수의 증인된 삶을 살게 해 แล้วเราจะเป็น 주시옵소서. พยานซื่อสัตย์ของพระเยซูคริสต์เจ้า 예수님처럼 충성된 증인의 삶이 되게 เราจะเป็น 하옵소서. พยานซื่อสัตย์อย่างพระเยซูคริสต์เจ้าต่อไป 우리 주여 세 번 ขอให้เรา 부르고 ร้องเรียกพระเยซู 기도합니다. 3 ครั้งด้วยกันนะครับ